ลงทุนซื้อขายทองคำได้กำไร10 เท่าแต่ถ้าลงทุนปั้นกษัตริย์จะได้กำไรเท่าไหร่จากองค์ชายตัวประกันที่ยากไร้และถูกทอดทิ้งพ่อค้ามหาเศรษฐีผู้นี้ใช้สมองและเงินตราทุ่มหมดหน้าตักเพื่อดันเขาขึ้นสู่บัลลังก์มังกรนี่คือดีลธุรกิจสะเทือนโลกที่เป็นจุดกำเนิดของจินซี่ฮ่องเต้โดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 31 การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในโลกพ่อค้าหลี่ปู้เหวย ท่านผู้ฟังครับตลอดการเดินทางอันยาวนานในหน้าประวัติศาสตร์มหากาพย์เลียดก๊กของเราได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานถึงความยิ่งใหญ่ของบรรดากษัตริย์ผู้ทรงอำนาจได้เห็นการวางหมากอันสลับซับซ้อนของยอดกุนซือและได้กลั้นหายใจไปกับความหฤโหดของยอดขุนพลผู้กระหายเลือดในสมรภูมิที่พลิกชะตากรรมของแผ่นดินมาแล้วนับไม่ถ้วนแต่ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นขุมพลังที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์มนุษยชาติไม่ได้มีเพียงแค่คมดาบที่เปื้อนเลือดหรือตราพยัคฆ์สั่งทัพเท่านั้นหรอกนะครับท่ามกลางกลิ่นควันปืนและเสียงกลองรบที่ดังกึกก้องยังมีอำนาจเร้นลับอีกรูปแบบหนึ่งที่ทรงพลานุภาพไม่แพ้กันอำนาจที่ไม่มีกองทัพในมือไม่มีปราการหินป้องกันแต่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ทุกราชสำนักและสามารถพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเปลี่ยนตัวกษัตริย์ได้ราวกับพลิกฝ่ามืออำนาจนั้นมีชื่อเรียกว่าเงินตราครับเรื่องราวใน EP 31 นี้เราจะขออนุญาตเก็บซ่อนตำราพิชัยสงครามเอาไว้ในหีบชั่วคราวแล้วพาท่านผู้ฟังถอดชุดเกราะนักรบสวมเสื้อคลุมผ้าไหมอันหรูหราเพื่อก้าวเข้าสู่โลกของการเจรจาธุรกิจโลกของการลงทุนและโลกของ Venture Capital หรือการร่วมลงทุนในสตาร์ทอัพที่ยิ่งใหญ่และให้ผลตอบแทนมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับสุดยอดนักลงทุนเทวดาผู้นั้นผมขอพาท่านผู้ฟังเดินทางกลับไปยังนครหานตาลเมืองหลวงแห่งแคว้นเจ้าซึ่งเป็นฉากหลังสำคัญของเรื่องราวในครั้งนี้เสียก่อนครับบรรยากาศของนครหานตาลในห้วงเวลานั้นหรือช่วงยุคหลังโศกนาฏกรรมฉางผิงเป็นช่วงเวลาที่มืดมนและเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นอย่างที่สุดท่านผู้ฟังคงจำได้ดีว่าชายชะกันชาวเจ้าถึง 400,000 คนเพิ่งจะถูกกองทัพฉินฝังทั้งเป็นถนนทุกสายในเมืองหลวงแห่งนี้ยังคงเจือปนไปด้วยคราบน้ำตาประชาชนทุกคนสวมชุดไว้ทุกสีขาวความโศกเศร้าได้ถูกหล่อหลอมและแปรเปลี่ยนเป็นความอาฆาตแค้นที่ฝังรากลึกทะลุไปถึงกระดูกดำชาวแคว้นเจ้าทุกคนพร้อมที่จะสับเนื้อทหารฉินหรือใครก็ตามที่มาจากแคว้นฉินให้แหลกละเอียดเป็นชิ้นๆเพื่อสังเวยให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษและท่ามกลางดงศัตรูที่กำลังกระหายเลือดเช่นนี้เองกลับมีชายหนุ่มชาวฉินผู้หนึ่งต้องทนใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวหวาดผวาและน่าสมเพชที่สุดเขาไม่ใช่เฉลยศึกและไม่ใช่สายลับแต่เขามีสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่สุดในยุคจ้านกัวนั่นคือสถานะขององค์ชายตัวประกันครับชายหนุ่มผู้นี้มีนามว่าอี้เหรินเขาเป็นเชื้อพระวงศ์แท้ๆของมหาอำนาจแคว้นฉินเป็นถึงพระราชนัดดาหรือหลานปู่ของกษัตริย์ฉาวเซียงหวังผู้ยิ่งใหญ่และเป็นพระโอรสของอันกัวจวินรัชทายาทอันดับหนึ่งแห่งแคว้นฉินฟังดูจากชาติกำเนิดอี้เหรินควรจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในวังหลวงที่นครเสียนหยางใช่ไหมครับแต่อย่างที่คนโบราณกล่าวไว้ว่าเกิดในราชวงศ์ไร้ซึ่งความเมตตาอันกัวจวินผู้เป็นบิดาของเขานั้นมีบุตรชายที่เกิดจากบรรดาสนมและนางห้ามต่างๆมากกว่า20 คนและมารดาของอี้เหรินซึ่งก็คือพระสนมเซี่ยก็เป็นเพียงสนมปลายแถวที่ไม่ได้รับความโปรดปรานใดๆเลยแม้แต่น้อยเมื่อบิดาไม่รักมารดาก็ไร้อำนาจอี้เหรินจึงกลายเป็นเพียงองค์ชายส่วนเกินที่ไม่มีใครแยแสและเมื่อราชสำนักแคว้นฉินต้องการส่งตัวแทนเชื้อพระวงศ์ไปเป็นตัวประกันข้ามแคว้นที่แคว้นเจ้าเพื่อเป็นหลักประกันในสนธิสัญญาสงบศึกชั่วคราว
อี้เหรินจึงถูกหวยรางวัลที่ไม่มีใครอยากได้ เขาถูกบิดาแท้ๆของตนเองโยนทิ้งราวกับเศษขยะส่งตัวรอนแรมข้ามภูเขามาเป็นตัวประกันที่นครหานตาลอย่างโดดเดี่ยว ท่านผู้ฟังครับชีวิตขององค์ชายตัวประกันในยุคจ้านกัวนั้นไม่ได้สวยหรูเหมือนในซีรีส์โรแมนติกหรอกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวประกันที่มาจากแคว้นที่ชอบฉีกสัญญาและทำสงครามเก่งอย่างแคว้นฉินทุกครั้งที่กองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินยกทัพมาบุกแคว้นเจ้าซึ่งก็บุกเป็นประจำชีวิตของอี้เหรินก็จะถูกแขวนอยู่บนเส้นได้ทันทีกษัตริย์แคว้นเจ้ามักจะชี้หน้าด่าทอข่มขู่ว่าจะต้มเขาให้สุกเพื่อแก้แค้นประชาชนชาวหานตาลที่สูญเสียลูกหลานในสงครามก็มักจะมาดักรอบปาหินปาเศษขยะใส่รถม้าของเขาเวลาที่เขาต้องเดินทางออกไปนอกจวนอี้เหรินต้องทนใช้ชีวิตอยู่ในจวนที่ส่อมซ่อขาดแคลนเบี้ยหวัดเงินทองเสื้อผ้าไหมที่เคยสวมใส่ก็เก่าและขาดวินหน้าหนาวก็ไม่มีถ่านไฟให้ผิงเพียงพอหน้าตาก็สู้ผอมและเต็มไปด้วยความหวาดระแวงเขาต้องคอยก้มหน้าก้มตาทำตัวให้ไร้ตัวตนที่สุดเพราะเขารู้ดีว่าทางนครเสียนหยางไม่ได้สนใจความเป็นตายของเขาเลยแม้แต่น้อยหากแคว้นเจ้าจะจับเขาบั่นคอทิ้งกษัตริย์ฉินและอันกัวจวินผู้เป็นบิดาก็คงไม่เสียน้ำตาให้เขาแม้แต่หยดเดียวเขาคือหมากตัวเล็กๆที่ถูกทิ้งไว้บนกระดานที่กำลังจะถูกไฟไหม้แต่ทว่าในขณะที่สายตาของคนทั้งแคว้นเจ้ามองอี้เหรินเป็นเพียงเชื้อสายของปีศาจร้ายที่น่ารังเกียจและสายตาของคนแคว้นฉินมองอี้เหรินเป็นเพียงองค์ชายส่วนเกินที่ไร้ค่ากลับมีดวงตาคู่หนึ่งที่มองทะลุผ่านเสื้อผ้าอันขาดบิ้นมองทะลุผ่านความหวาดกลัวและมองเห็นขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวของชายหนุ่มผู้นี้เจ้าของดวงตาคู่นั้นคือชายผู้หนึ่งที่มีนามว่าหลี่ปู้เหวยหรือที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินในชื่อสำเนียงแต้จิ๋วว่าลี่ปุดดุยนั่นเองครับท่านผู้ฟังหลี่ปู้เหวยไม่ใช่นักปราชญ์ที่ทรงภูมิไม่ใช่ขุนนางที่มีชาติกำเนิดสูงส่งเขาเป็นเพียงชาวเมืองผู้หยางแห่งแคว้นเว่ยที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าแต่เขาไม่ใช่พ่อค้าเร่ขายของตามตลาดสดธรรมดานะครับหลี่ปู้เหวยคืออภิมหาเศรษฐีคือนักธุรกิจข้ามชาติที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในยุคจ้านกัวเขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีบุคลิกสง่างามสวมใส่เสื้อผ้าไหมเนื้อดีที่สุดที่ประดับด้วยหยกชั้นเลิศขบวนคาราวานสินค้าของหลี่ปู้เหวยทอดยาวเหยียดเชื่อมต่อการค้าระหว่างหลายมหาอำนาจเขาเชี่ยวชาญการค้าขายสินค้าฟุ่มเฟือยไม่ว่าจะเป็นไข่มุกราคาสูงหยกหายากผ้าไหมทอทองคำรวมถึงม้าศึกพันธุ์ดีปรัชญาการทำธุรกิจของหลี่ปู้เหวยนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่งนั่นคือซื้อถูกขายแพงซื้อในที่ที่ล้นหลามนำไปขายในที่ที่ขาดแคลนเขาใช้สายตาที่แหลมคมประเมินมูลค่าของสรรพสิ่งและสามารถทำกำไรจากการคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำจนสั่งสมความมั่งคั่งระดับเศรษฐีหมื่นล้านในยุคปัจจุบันและในวันหนึ่งโชคชะตาก็ได้นำพาสุดยอดพ่อค้าผู้นี้ให้มาบรรจบกับองค์ชายผู้ตกอับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบนถนนสายหลักของนครหานตาลในขณะที่หลี่ผู้เหวยกำลังนั่งอยู่ในรถม้าอันหรูหราตรวจตราดูความเรียบร้อยของกิจการร้านค้าของตนเองอยู่นั้นสายตาของเขาก็บังเอิญเหลือบไปเห็นความวุ่นวายที่มุมถนนประชาชนชาวเจ้ากลุ่มหนึ่งกำลังล้อมกรอบรถม้าเก่าๆสมโทรมคันหนึ่งอยู่พวกเขาก่นด่าสาปแช่งและปาเศษผักเศษโคลนใส่ชายหนุ่มที่นั่งหน้าซีดเผือดหลบซ่อนตัวอยู่ภายในรถม้าคันนั้นชายหนุ่มผู้นั้นแต่งกายด้วยชุดชนชั้นสูงของแคว้นฉินแต่สภาพกลับดูอมทุกข์และน่าเวทนาอย่างยิ่งทหารองครักษ์แคว้นเจ้าที่คอยคุมตัวก็ทำเพียงแค่ยืนดูความวุ่นวายด้วยความสะใจโดยไม่คิดจะห้ามปรามประชาชนเลยแม้แต่น้อยหลี่ปู้เหวยหรี่ตาลงเขาสังเกตเห็นใบหน้าที่ตื่นตระหนกแต่ยังคงเค้าโครงแห่งสายเลือดขัตติยะของชายหนุ่มผู้นั้นเขาจึงหันไปถามลูกน้องคนสนิทที่อยู่ข้างๆชายหนุ่มผู้นั้นเป็นใครกันเหตุใดจึงถูกชาวเมืองหานตารุมหยามเกียรติถึงเพียงนี้
ลูกน้องรีบก้มลงกระซิบตอบ เรียนในท่านชายผู้นั้นคืออี้เหรินองค์ชายตัวประกันจากแคว้นฉินขอรับเขาเป็นพระโอรสของอันกัวจุวินรัชทายาทแห่งแคว้นฉินแต่ไม่เป็นที่โปรดปรานจึงถูกส่งมาเป็นตัวประกันที่นี่ชีวิตของเขาน่าสมเพชยิ่งนักขาดแคลนเงินทองซ้ำยังต้องคอยรองรับอารมณ์แค้นของชาวเจ้าทุกวันขอรับทันทีที่ได้ยินคำว่าองค์ชายแคว้นฉินและพระโอรสของรัชทายาทดวงตาของหลี่ปู้เหวยก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยท่านผู้ฟังครับหากเป็นคนทั่วไปเมื่อเห็นอี้เหรินก็คงจะรู้สึกแค่สมเพชเวทนาหรือไม่ก็รังเกียจชิงชังตามกระแสสังคมแต่สมองของสุดยอดนักลงทุนอย่างหลี่ปู้เหวยนั้นทำงานแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับในหัวของเขาไม่ได้มองเห็นองค์ชายขี้แพ้แต่เขากำลังมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหลี่ปู้เหวยจ้องมองรถม้าของอี้เหรินที่กำลังค่อยๆเคลื่อนห่างออกไปพร้อมกับพึมพำประโยคประวัติศาสตร์สั้นๆออกมาด้วยความตื่นเต้นประโยคที่จะกลายเป็นสำนวนจีนที่ถูกจารึกไว้คู่กับโลกธุรกิจมานับพันปีฉีหัวเขอจุยสิ่งนี้คือสินค้าหายากที่สมควรจะทุ่มเงินกักตุนเอาไว้เป็นอย่างยิ่งสำนวนฉีหัวเขอจุยแปลตรงตัวว่าสินค้าแปลกประหลาดล้ำค่าสมควรแก่การกักตุนเพื่อรอเก็งกำไรในปัจจุบันหมายถึงการมีของดีอยู่ในมือแล้วรอจังหวะปล่อยเพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดครับหลี่ปู้เหวยไม่ได้ลงจากรถม้าไปช่วยอี้เหรินในทันทีครับเพราะสุดยอดนักลงทุนจะไม่ผลีผลามลงทุนโดยไม่คำนวณความเสี่ยงเขาสั่งให้คนขับรถม้ารีบหันหัวกลับมุ่งหน้าตรงกลับไปยังคฤหาสน์อันโออาของตนเองทันทีในหัวของเขากำลังประมวลผลตัวเลขและสมการทางการเมืองอย่างบ้าคลั่งเมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์หลี่ปู้เหวยไม่ได้เรียกประชุมหลงจู้หรือผู้จัดการร้านค้าแต่เขารีบเดินตรงเข้าไปยังเรือนพักด้านในสุดเพื่อขอเข้าพบกับบิดาบังเกิดเกล้าของเขาซึ่งเป็นอดีตพ่อค้าใหญ่ผู้มากประสบการณ์และเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจที่หลี่ปู้เหวยเคารพที่สุดหลี่ปู้เหวยคุกเข่าลงเบื้องหน้าบิดาที่กำลังนั่งจิบชาอยู่และเปิดฉากการสนทนาด้วยคำถามเชิงจิตวิทยาการลงทุน3ข้อซึ่งถือเป็นสุดยอดวิสัยทัศน์แห่ง Venture Capitalist ในยุคโบราณเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังท่านพ่อข้ามีเรื่องอยากจะขอคำชี้แนะหลี่ปู้เหวยถามด้วยดวงตาที่เปล่งประกายหากเรานำเงินไปลงทุนซื้อที่ดินจ้างคนมาทำนาปลูกข้าวและทำการเกษตรอย่างหนักท่านพ่อคิดว่าการลงทุนเช่นนี้จะให้ผลกำไรสักกี่เท่าหรือขอรับบิดาของเขาเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะตอบตามประสบการณ์การทำนาทำไร่อาศัยน้ำพักน้ำแรงและดินฟ้าอากาศหากโชคดีเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยผลกำไรที่ได้ก็คงจะไม่เกิน10 เท่าหรอกลูกเอ๋ยหลี่ปู้เหวยพยักหน้ารับแล้วถามคำถามข้อที่2ให้ลึกซึ้งขึ้นแล้วถ้าหากเรานำเงินไปลงทุนกว้านซื้อไข่มุกเม็ดงามหยกหายากและสินค้าฟุ่มเฟือยล้ำค่าเพื่อนำไปเร่ขายให้กับบรรดาเศรษฐีและเชื้อพระวงศ์ตามแคว้นต่างๆเล่าขอรับการลงทุนค้าอัญมณีเช่นนี้จะสร้างผลกำไรให้เราสักกี่เท่าบิดาลูบเคราขาวช้าๆนึกถึงกิจการที่ครอบครัวทำอยู่การค้าขายของมีค่าเป็นงานที่ต้องอาศัยสายตาแหลมคมและการเจรจาต่อรองหากเจ้าตาดีและหาผู้ซื้อที่กระเป๋าหนักได้ผลกำไรจากการเก็งกำไรอัญมณีเหล่านี้ก็อาจจะสูงถึง100 เท่าเลยทีเดียวรอยยิ้มที่มุมปากของหลี่ปู้เหวยค่อยๆกว้างขึ้นในตาของเขาทอประกายแห่งความทะเยอทะยานที่ไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งได้เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วตั้งคำถามข้อที่3คำถามที่ทำให้บิดาของเขาต้องชะงักจอกชาที่กำลังจะส่งเข้าปากท่านพ่อแล้วถ้าหากข้าไม่ได้ลงทุนในที่ดินไม่ได้ลงทุนในอัญมณีแต่ข้าใช้เงินทองทั้งหมดที่เรามีทุ่มลงทุนปั้นคนคนหนึ่งให้ก้าวขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์การลงทุนสร้างกษัตริย์และเป็นผู้กุมอำนาจแห่งแว่นแคว้นท่านพ่อคิดว่าดีลธุรกิจนี้จะทำกำไรให้เราได้สักกี่เท่าหรือขอรับเคร่ง
จอกชาในมือของบิดาหลุดร่วงกระแทกโต๊ะบิดาของหลี่ผู้เว่ยเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงสุดขีดเขามองดูบุตรชายราวกับมองเห็นคนบ้าที่กำลังคิดการใหญ่จนเกินตัวการแทรกแซงการเมืองระดับราชวงศ์ไม่ใช่เรื่องของพ่อค้าสามัญชนหากพลาดพลั้งโทษทันคือการตัดหัว7 ชั่วโคตรผู้เว่ยจะพูดจาเหลวไหลอันใดการตั้งกษัตริย์เป็นเรื่องของฟ้าดินและเชื้อพระวงศ์พ่อค้าอย่างเราจะไปมีปัญญาทำเช่นนั้นได้อย่างไรบิดาตวาดเสียงสั่นแต่เมื่อเห็นแววตาที่มุ่งมั่นและจริงจังของลูกชายบิดาก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงเขาหลับตาลงเพื่อทบทวนคำถามก่อนจะลืมตาขึ้นมาตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้านหากเจ้าสามารถลงทุนสร้างคนคนหนึ่งให้กลายเป็นประมุขแห่งแคว้นได้จริงๆแล้วก็ผลกำไรที่เจ้าจะได้รับมันไม่อาจประเมินค่าเป็นตัวเลขได้อีกต่อไปมันไม่ใช่10 เท่าหรือ100 เท่าแต่มันคืออนันต์มันคือความมั่งคั่งที่จะตกทอดไปชั่วลูกชั่วหลานมันคืออำนาจที่จะสั่งการเหนือแผ่นดินผลกำไรของการลงทุนครั้งนี้มันนับไม่ถ้วนจริงๆลูกเอ๋ยหลี่ผู้เว่ยได้ยินดังนั้นก็ผุดลุกขึ้นยืนด้วยความฮึกเหิมถึงขีดสุดเขากำหมัดแน่นเช่นนั้นก็ตัดสินใจได้แล้วขอรับท่านพ่อข้าใช้เวลาทั้งชีวิตค้าขายไข่มุกและหยกเพื่อกำไรแค่100 เท่ามันช่างเสียเวลาและน่าเบื่อหน่ายยิ่งนักต่อให้ข้ารวยล้นฟ้าข้าก็เป็นได้แค่พ่อค้าที่ขุนนางสามารถชี้หน้าด่าทอและรีดไถได้ทุกเมื่อแต่บัดนี้สวรรค์ได้นำพาสินค้าที่ประเมินค่ามิได้มาวางไว้ตรงหน้าข้าแล้วหลี่ผู้เว่ยชี้มือออกไปทางหน้าต่างที่ทอดมองไปยังพระราชวังและบ้านเมืองของนครหานตานองค์ชายอี้เหรินแห่งแคว้นฉินผู้ที่คนทั้งเมืองมองว่าเป็นขยะข้านี่แหละจะขอเป็นผู้กว้านซื้อขยะชิ้นนี้มาขัดเงาข้าจะทุ่มเททรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ข้ามีข้าจะใช้คอนเน็กชันและสติปัญญาของข้าปูทางพรมแดงให้องค์ชายผู้ตกอับคนนี้ได้ก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งมหาอำนาจตะวันตกให้จงได้และเมื่อวันนั้นมาถึงแผ่นดินฉินทั้งแผ่นดินจะต้องตกอยู่ในกำมือของพ่อค้าอย่างข้าท่านผู้ฟังครับวินาทีนี้เองที่เข็มทิศแห่งประวัติศาสตร์จีนได้ถูกเปลี่ยนทิศทางอย่างสิ้นเชิงนี่ไม่ใช่การตัดสินใจของแม่ทัพผู้รักชาติหรือกุนซือผู้ภักดีแต่มันคือการประกาศแผนธุรกิจฉบับมาสเตอร์พีซของสุดยอดนักลงทุนแห่งยุคจ้านกัวเขาพร้อมแล้วที่จะเทหมดหน้าตักเพื่อเปลี่ยนชีวิตของชายหนุ่มที่น่าสมเพชที่สุดให้กลายเป็นบุรุษที่ทรงอำนาจที่สุดแต่หลี่ผู้เว่ยจะเริ่มต้นก้าวแรกของการลงทุนนี้ได้อย่างไรเขาจะใช้วาทศิลป์แบบไหนในการพิชชิ่งหรือการเสนอดีลธุรกิจเพื่อโน้มน้าวใจองค์ชายที่กำลังสิ้นหวังและหวาดระแวงให้ยอมรับเขาเป็นหุ้นส่วนชีวิตท่านผู้ฟังครับในโลกของการทำธุรกิจและการลงทุนระดับสตาร์ทอัพสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้ก่อตั้งบริษัทไม่ใช่การคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแต่เป็นการหานักลงทุนเทวดาหรือ Angel Investor ที่มองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณในยามที่คุณยังเป็นเพียงบริษัทเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีเงินทุนและดูเหมือนจะไม่มีอนาคตเลยแม้แต่น้อยอี้เหรินหรือในสำเนียงแต้จิ๋วที่บางท่านคุ้นเคยในนามอิเรนองค์ชายตัวประกันแห่งแคว้นฉินก็เปรียบเสมือนสตาร์ทอัพที่กำลังจะล้มละลายครับเขาถูกส่งมาตกระกำลำบากอยู่ที่แคว้นเจ้าต้องทนอยู่ในเรือนพักเก่าๆที่สุดโทรมท่ามกลางฤดูหนาวอันโหดร้ายของนครหานตาลลมเหนือที่พัดผ่านรอยแตกของหน้าต่างไม้ทำให้เขาต้องนั่งขดตัวอยู่หน้าเตาผิงที่มีถ่านไม้เพียงน้อยนิดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เคยบ่งบอกถึงสถานะเชื้อพระวงศ์บัดนี้เก่าซีดและมีรอยประชุนอี้เหรินใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความหวาดผวาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทหารแคว้นเจ้าจะพังประตูเข้ามาลากตัวเขาไปบั่นคอเพื่อระบายแค้นจากสงครามและในบ่ายวันหนึ่งที่หิมะโปรยปรายเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นที่หน้าจวนอันเงียบเหงาของเขาเมื่ออี้เหรินให้คนรับใช้ออกไปเปิดประตู
เขาก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อพบว่าผู้มาเยือนไม่ใช่ทหารแคว้นเจ้าและไม่ใช่ทูตจากแคว้นฉินแต่กลับเป็นชายวัยกลางคนผู้มีบุคลิกสง่างามสวมใส่เสื้อคลุมขนจิ้งจอกราคาแพงระยับผู้ติดตามด้านหลังถือหีบของกำนันล้ำค่าหลายใบชายผู้นี้แนะนำตัวเองอย่างสุภาพว่าเขาคือหลี่ปู้เว่ยพ่อค้าเร่จากแคว้นเว่ยท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของอี้เหรินดูนะครับองค์ชายที่ถูกโลกทอดทิ้งจู่ๆก็มีอภิมหาเศรษฐีข้ามชาติมาขอเข้าพบถึงที่บ้านอี้เหรินทั้งประหลาดใจและหวาดระแวงเขาไม่เข้าใจว่าพ่อค้าที่ร่ำรวยระดับนี้จะมาเสียเวลาเสวนาอะไรกับตัวประกันที่ไร้ค่าอย่างเขาหรือนี่จะเป็นสายลับที่ถูกส่งมาหลอกลวงหลี่ปู้เว่ยเดินเข้ามาในห้องรับรองที่ส่อมซ่อเขากวาดสายตามองดูสภาพความเป็นอยู่ที่ขัดกับสายเลือดขัตติยะของชายหนุ่มเบื้องหน้าด้วยแววตาที่ลึกล้ำก่อนจะเปิดฉากการเจรจาด้วยประโยคที่สั้นกระชับแต่ทรงอานุภาพจนกลายเป็นประโยคคลาสสิกในหน้าประวัติศาสตร์การทูตข้าน้อยหลี่ปู้เว่ยขอคารวะองค์ชายอี้เหรินข้าน้อยเดินทางมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาช่วยขยายประตูจวนขององค์ชายให้ใหญ่โตโอ้อาขึ้นขอรับอี้เหรินได้ยินประโยคนั้นก็แค้นเสียงหัวเราะเยาะออกมาด้วยความขมขื่นและรู้สึกถูกหยามเกียรติเขาคิดว่าพ่อค้าผู้นี้กำลังมาล้อเลียนความยากจนของเขาองค์ชายหนุ่มจึงสวนกลับไปด้วยคำพูดที่เจ็บแสบว่าท่านพ่อค้าหลี่ก่อนที่ท่านจะมาคิดขยายประตูจวนของข้าว่าท่านเอาเวลาไปขยายประตูบ้านของท่านเองให้ใหญ่โตก่อนเถิดท่านเป็นแค่พ่อค้าต่อให้รวยล้นฟ้าก็เป็นได้แค่ชนชั้นต่ำในสายตาขุนนางอย่ามาพูดจาโอ้อวดเหลวไหลกับข้าที่นี่หากเป็นคนทั่วไปโดนตอกหน้ากลับมาแบบนี้ก็คงจะโกรธและเดินหนีไปแล้วใช่ไหมครับแต่สำหรับหลี่ปู้เว่ยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการเจรจาเขารู้ดีว่านี่คือปฏิกิริยาป้องกันตัวของคนที่กำลังสับสนและหวาดกลัวหลี่ปู้เว่ยไม่ได้โกรธแต่เขากลับยิ้มมุมปากยืดตัวขึ้นอย่างสง่าผ่าเผยแล้วตอบกลับด้วยวาทศิลป์ที่คมกริบยิ่งกว่าเดิมองค์ชายทรงเข้าใจผิดแล้วพะยะค่ะประตูบ้านของข้าน้อยน่ะมันไม่อาจใหญ่โตไปกว่านี้ได้ด้วยตัวของมันเองหรอกแต่ทว่าประตูบ้านของข้าน้อยจะใหญ่โตและยิ่งใหญ่ทะลุฟ้าได้ก็ต่อเมื่อประตูจวนขององค์ชายถูกขยายให้ยิ่งใหญ่เสียก่อนต่างหากเล่าอึ้งสิครับท่านผู้ฟังประโยคนี้ทำเอาอี้เหรินถึงกับชะงักงันรอยยิ้มเย้ยหยันบนใบหน้าขององค์ชายจางหายไปในพริบตาสมองของเขาเริ่มประมวลผลความหมายที่ซ่อนอยู่หลังถ้อยคำของพ่อค้าผู้นี้หลี่ปู้เว่ยกำลังบอกใบ้ว่าชะตากรรมและความยิ่งใหญ่ของพวกเขาถูกผูกเข้าด้วยกันพ่อค้าต้องการพึ่งพาอำนาจขององค์ชายและองค์ชายก็กำลังต้องการความช่วยเหลือจากพ่อค้าอี้เหรินเริ่มตระหนักได้ว่าชายผู้นี้ไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาที่มาเพื่อขายผ้าไหมหรือหยกแต่เขากำลังมาเสนอดีลธุรกิจการเมืองที่เดิมพันด้วยชีวิตองค์ชายรีบลุกขึ้นสั่งให้คนรับใช้ออกไปจากห้องทั้งหมดแล้วเชิญหลี่ปู้เว่ยให้นั่งลงในตำแหน่งแขกผู้มีเกียรติพร้อมกับรินน้ำชาให้ด้วยตนเองท่านหลี่ปู้เว่ยสิ่งที่ท่านพูดมาเมื่อครู่มีความหมายอันลึกล้ำยิ่งนักขอท่านโปรดชี้แนะข้าด้วยเถิดอี้เหรินลดทิฐิลงและเอ่ยถามด้วยความกระตือรือร้นเมื่อลูกค้าเปิดใจรับฟังสุดยอดนักลงทุนเทวดาก็เริ่มกางแผนธุรกิจของเขาทันทีครับหลี่ปู้เว่ยเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์เพนพอยต์หรือปัญหาที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของอี้เหรินเพื่อให้องค์ชายมองเห็นหายนะที่กำลังจะมาถึงหากยังคงมิ่งเฉยอยู่เช่นนี้องค์ชายลองประเมินสถานการณ์ของพระองค์ในตอนนี้ดูสิเพียค่ะกษัตริย์ฉาวเซียงหวังเสด็จปู่ของพระองค์ทรงพระชราภาพมากแล้ววันใดที่พระองค์สวรรคตอันกัวจวินหรืออันก๊กกุนพระบิดาขององค์ชายก็จะได้ก้าวขึ้นครองบัลลังก์เป็นกษัตริย์ฉินองค์ต่อไปแต่ทว่าอันกัวจวินมีพระโอรสมากกว่า20คนและพระมารดาขององค์ชายก็เป็นเพียงพระสนมเสี้ยที่ไม่ได้รับความโปรดปรานใดๆซ้ำร้ายองค์ชายยังถูกส่งมาเป็นตัวประกันไร้ซึ่งผลงานไร้ซึ่งเส้นสายในราชสำนักหลี่ปู้เว่ยจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของอี้เหรินเมื่อพระบิดาขององค์ชายขึ้นครองราชย์
พระองค์ย่อมต้องแต่งตั้งรัชทายาทคนใหม่องค์ชายคิดว่าท่ามกลางพี่น้อง20 กว่าคนที่ประจบสอบพลออยู่รอบตัวพระบิดาทุกวันโอกาสที่ตำแหน่งรัชทายาทจะตกมาถึงตัวประกันที่ถูกลืมอย่างองค์ชายมีมากน้อยเพียงใดเพียค่ะอี้เหรินหน้าซีดเผือดเขาก้มหน้าลงด้วยความสิ้นหวังท่านพูดถูกโอกาสของข้าคือศูนย์ข้าไม่มีทางสู้พี่น้องคนอื่นๆได้เลยและถ้าหากพี่ชายคนใดคนหนึ่งของข้าได้เป็นกษัตริย์ในอนาคตข้าก็คงถูกกำจัดทิ้งเพื่อตัดเสี้ยนหนามชีวิตของข้ามันจบสิ้นแล้วอย่าเพิ่งสิ้นหวังพะยะค่ะหลีปู้เหวยขัดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอองค์ชายทรงลืมตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสมการอำนาจนี้ไปได้อย่างไรตัวแปรที่จะเป็นกุญแจไขพาองค์ชายขึ้นสู่บัลลังก์มังกรตัวแปรอันใดอี้เหรินถามอย่างสงสัยหัวหยางฮูหยินพะยะค่ะหรือหัวเอียงฮูหยินในสำเนียงแต้จิ๋วหลีปู้เหวยเอ่ยชื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวังหลังแคว้นฉินออกมาท่านผู้ฟังครับหัวหยางฮูหยินคือพระชายาเอกและเป็นสตรีที่อันกัวจวินรักและโปรดปรานที่สุดชนิดที่เรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คำพูดของหัวหยางฮูหยินเพียงคำเดียวมีน้ำหนักมากกว่าขุนนางทั้งท้องพระโรงรวมกันแต่ทว่าสวรรค์ก็มีความยุติธรรมเสมอครับแม้หัวหยางฮูหยินจะงดงามและมีอำนาจล้นฟ้าแต่พระนางกลับมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับสตรีในยุคโบราณนั่นคือพระนางเป็นหมันไม่สามารถให้กำเนิดพระโอรสแก่รัชทายาทได้หลีปู้เหวยอธิบายแผนการที่ลึกล้ำราวกับมองทะลุจิตใจมนุษย์ให้อี้เหรินฟังองค์ชายสตรีในวังหลังนั้นอำนาจและความโปรดปรานล้วนผูกพันอยู่กับความงามเมื่อการเวลาผ่านไปความงามย่อมรุ่งโรยเมื่อใดที่หัวหยางฮูหยินแก่ชราลงความรักของอันกัวจวินก็อาจจะจืดจางหากพระนางไม่มีพระโอรสเป็นของตนเองพระนางก็จะเป็นดั่งต้นไม้ที่ไร้รากเมื่อใดที่อันกัวจวินสวรรคตและโอรสของสนมคนอื่นได้เป็นกษัตริย์ชะตากรรมของหัวหยางฮูหยินก็คงไม่พ้นถูกทอดทิ้งหรือถูกกำจัดหัวหยางฮูหยินทรงตระหนักถึงความเสี่ยงนี้ดีเพียค่ะพระนางกำลังมองหาหลักประกันสำหรับอนาคตของพระนางเองพระนางต้องการรับพระโอรสสักคนมาเป็นบุตรบุญธรรมเพื่อผลักดันให้เป็นรัชทายาทและเป็นเกราะคุ้มภัยให้พระนางในยามแก่เฒ่าหลีปู้เหวยเว้นจังหวะให้ข้อมูลซึมซาบเข้าไปในสมองของอี้เหรินก่อนจะทิ้งหมัดฮุกสุดท้ายพี่น้องขององค์ชายที่อยู่ใกล้ชิดพระบิดาล้วนมีมารดาที่คอยหนุนหลังอยู่แล้วหัวหยางฮูหยินย่อมไม่ไว้ใจพวกเขาแต่สำหรับองค์ชายอี้เหรินพระองค์อยู่ห่างไกลไร้เส้นสายมารดาก็ไร้อำนาจหากหัวหยางฮูหยินรับองค์ชายเป็นบุตรบุญธรรมองค์ชายย่อมต้องกตัญญูและพึ่งพาพระนางอย่างสุดหัวใจองค์ชายพะยะค่ะนี่คือจุดบรรจบกันของผลประโยชน์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดองค์ชายต้องการอำนาจของหัวหยางฮูหยินเพื่อเป็นรัชทายาทและหัวหยางฮูหยินก็ต้องการองค์ชายเพื่อเป็นหลักประกันในอนาคตโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในองค์กรที่เฉียบขาดที่สุดเท่าที่เคยมีมาหลีปู้เหวยมองเห็นช่องว่างที่ไม่มีใครเห็นเขาจับเอาปัญหาของคนสองคนที่อยู่ห่างกันนับพันลี้มาจับคู่กันเพื่อสร้างดีลประวัติศาสตร์อี้เหรินตื่นเต้นจนเนื้อเต้นดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวังที่สว่างไสวขึ้นมาในความมืดมิดทฤษฎีของหลีปู้เหวยนั้นไร้ทิฏฐิทว่าเมื่อหันกลับมามองความเป็นจริงอี้เหรินก็ต้องถอนหายใจยาวแผนการของท่านช่างล้ำเลิศนักท่านหลีปู้เหวยแต่ข้าเป็นเพียงตัวประกันที่ยากจนข้าไม่มีเงินทองแม้แต่จะซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่แล้วข้าจะเอาทรัพย์สินที่ไหนไปซื้อของกำนันล้ำค่าไปติดสินบนขุนนางหรือไปล็อบบี้หัวหยางฮูหยินในนครเสียนหยางได้เล่าแผนการนี้ต้องใช้เงินมหาศาลซึ่งข้าไม่มีเลยสักแดงเดียวหลีปู้เหวยยิ้มกว้างรอยยิ้มของนายทุนที่พร้อมจะควักกระเป๋าลงทุนในสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นเขาลุกขึ้นยืน
แล้วโค้งคำนับอี้เหรินอย่างสุดซึ้งพร้อมกับประกาศเงื่อนไขการร่วมลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นแหละพะยะค่ะคือเหตุผลที่ข้าน้อยหลี่ปู้เหวยต้องมาที่นี่องค์ชายไม่มีเงินแต่ข้าน้อยมีทรัพย์สมบัติที่ข้าน้อยสะสมมาทั้งชีวิตบัดนี้ข้าน้อยพร้อมที่จะเทหมดหน้าตักเพื่อลงทุนในตัวองค์ชายหลี่ปู้เหวยชูนิ้วขึ้นมา2 นิ้วอธิบายงบประมาณการลงทุนข้าน้อยจะมอบเงินทอง500 ตำลึงทองให้แก่องค์ชายเพื่อให้องค์ชายนำไปใช้จ่ายซื้อเสื้อผ้าหรูหราจัดงานเลี้ยงต้อนรับบรรดานักปราชญ์บัณฑิตและขุนนางในแคว้นเจ้าองค์ชายต้องใช้เงินก้อนนี้สร้างแบรนด์ Personal Branding ขององค์ชายขึ้นมาใหม่ทำให้ผู้คนร่ำลือว่าองค์ชายอี้เหรินแห่งแคว้นฉินเป็นผู้มีเมตตารักคนเก่งใจกว้างดังมหาสมุทรให้ชื่อเสียงอันดีงามนี้ดังขจรกระจายกลับไปถึงแคว้นฉินให้จงได้และสำหรับเงินอีก500 ตำลึงทองพร้อมด้วยเครื่องประดับหยกและไข่มุกที่ล้ำค่าที่สุดในโลกข้าน้อยหลี่ปู้เหวยจะเป็นผู้นำมันเดินทางไปที่นครเสียนหยางด้วยตัวข้าน้อยเองข้าน้อยจะทำหน้าที่เป็นราชทูตส่วนตัวขององค์ชายเข้าไปแทรกซึมในวังหลังติดสินบนคนสนิทและใช้วาทศิลป์ของข้าน้อยเจรจาโน้มน้าวให้หัวหยางหูหยินยอมรับองค์ชายเป็นบุตรบุญธรรมให้สำเร็จจงได้ท่านผู้ฟังครับนี่คือการวางแผนงบประมาณที่สมบูรณ์แบบครับครึ่งหนึ่งใช้สำหรับการทำ PR และ Marketing สร้างภาพลักษณ์ให้สินค้าอี้เหรินดูมีมูลค่าสูงขึ้นและอีกครึ่งหนึ่งใช้สำหรับการทำการวิ่งเต้นเจรจาผู้มีอำนาจตัดสินใจหัวหยางหูหยินโดยมีหลี่ปู้เหวยรับบทเป็นทั้ง Investor และ Project Manager ไปพร้อมๆกันอี้เหรินเมื่อได้ฟังข้อเสนออันเหลือเชื่อนี้เขาก็แทบจะไม่อยากเชื่อหูตัวเองพ่อค้าแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันกลับพร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเขาโดยไม่หวังหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆเลยองค์ชายหนุ่มรู้สึกซาบซึ้งใจจนน้ำตาคลอเบ้าเขาคุกเข่าลงเบื้องหน้าหลี่ปู้เหวยจับมือพ่อค้าผู้นี้ไว้แน่นราวกับเป็นพี่น้องร่วมสายโลหิตท่านหลี่ปู้เหวยท่านเปรียบเสมือนสวรรค์ที่ประทานชีวิตใหม่ให้แก่ข้าหากแผนการของท่านสำเร็จหากข้าอี้เหรินผู้นี้ได้ก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นฉินตามที่ท่านตั้งเป้าไว้ข้าขอสาบานต่อฟ้าดินข้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณของท่านข้าจะขอแบ่งปันแผ่นดินฉินให้ท่านปกครองร่วมกับข้าความยิ่งใหญ่ทั้งหมดของข้าจะเป็นความยิ่งใหญ่ของท่านด้วยคำสาบานของอี้เหรินดังก้องกังวานอยู่ในห้องรับรองที่ส่อมซ่อแต่กลับทรงพลังและสั่นสะเทือนไปถึงอนาคตของประวัติศาสตร์จีนดีลระดับ Venture Capital แห่งยุคจ้านกัวได้ถูกตกลงและลงนามด้วยสัจจะวาจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสตาร์ทอัพที่ชื่ออี้เหรินได้รับการอัดฉีดเงินทุนก้อนโตและพร้อมที่จะเริ่มต้นสร้างผลงานแล้วหลี่ปู้เหวยทิ้งหีบสมบัติไว้ให้อี้เหรินก่อนจะจัดเตรียมขบวนคาราวานที่เต็มไปด้วยของกำนันล้ำค่าที่สุดมุ่งหน้าเดินทางไกลนับพันลี้จากนครหานตาลมุ่งสู่นครเสียนหยางศูนย์กลางอำนาจของแคว้นฉินแต่การจะเจาะเข้าไปถึงตัวหัวหยางฮูหยินสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวังหลังและถูกห้อมล้อมด้วยองครักษ์และขันทีมากมายนั้นไม่ใช่เรื่องที่คนนอกหรือพ่อค้าธรรมดาจะทำได้ง่ายๆเลยครับต่อให้มีเงินมากแค่ไหนหากใช้ไม่ถูกที่ถูกทางก็อาจจะถูกริบสมบัติและตัดหัวได้ง่ายๆหลี่ปู้เหวยจะใช้กลยุทธ์ใดในการแทรกซึมเข้าไปในวังหลังศิลปะการติดสินบนและการล็อบบี้ขั้นเทพของเขาจะสามารถโน้มน้าวพระทัยของสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งแคว้นฉินได้หรือไม่เตรียมตัวพบกับการเชือดเฉือนด้วยวาทศิลป์และจิตวิทยาการเมืองในราชสำนักฝ่ายในพาร์ท 3ครับท่านผู้ฟังครับในโลกของการทำธุรกิจแบบ business to business หรือการขายโปรเจกต์ระดับชาติที่มีมูลค่ามหาศาลอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเซลส์แมนไม่ใช่การที่สินค้าของคุณไม่ดีนะครับแต่คือการที่คุณเข้าไม่ถึงตัวผู้มีอำนาจตัดสินใจต่างหากคุณอาจจะมีสุดยอดแผนธุรกิจอยู่ในมือ
มี Presentation ที่สวยงามวิจิตรการตาแต่ถ้าเจ้านายระดับ CEO หรือบอร์ดบริหารถูกล้อมรอบไปด้วยเลขาหน้าห้องผู้จัดการและระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาคุณจะเอาแผนธุรกิจนั้นไปวางบนโต๊ะของพวกเขาได้อย่างไรนี่คือโจทย์สุดหินที่หลี่ปู้เหวยสุดยอดนักลงทุนเทวดาของเรากำลังเผชิญหน้าอยู่เมื่อเขาเดินทางมาถึงนครเสียนหยางเมืองหลวงของแคว้นฉินครับเป้าหมายของหลี่ปู้เหวยคือฮัวหยางฮูหยินพระชายาเอกผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของรัชทายาทอันกัวจวินแต่ท่านผู้ฟังต้องเข้าใจบริบทของยุคโบราณก่อนนะครับว่าวังหลังหรือเขตพระราชฐานชั้นในนั้นเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเด็ดขาดบุรุษเพศที่ไม่ใช่ขันทีหรือไม่ใช่เชื้อพระวงศ์สายตรงไม่มีสิทธิ์ก้าวล่วงเข้าไปแม้แต่ก้าวเดียวยิ่งหลี่ปู้เหวยมีสถานะเป็นเพียงพ่อค้าซึ่งในยุคนั้นถือเป็นชนชั้นที่อยู่ต่ำสุดในระบบสังคมบัณฑิตชาวนาช่างฝีมือพ่อค้าการจะขอเข้าเฝ้าพระชายาเอกของรัชทายาทนั้นเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อและเป็นไปไม่ได้เลยแต่สำหรับนักล็อบบี้ยิสต์ระดับพระการอย่างหลี่ปู้เหวยเมื่อประตูหน้าถูกล็อกแน่นหนาเขาก็ไม่จำเป็นต้องพังประตูเข้าไปแต่เขาจะหาคนที่ถือกุญแจเพื่อไขมันให้ต่างหากในเมื่อเข้าหาฮัวหยางฮูหยินโดยตรงไม่ได้หลี่ปู้เหวยจึงทำการสืบข้อมูลเครือข่ายความสัมพันธ์อย่างละเอียดและเขาก็พบกับผู้พิทักษ์ประตูที่เหมาะสมที่สุดนั่นก็คือพี่สาวแท้ๆของฮัวหยางฮูหยินนั่นเองครับพี่สาวของฮัวหยางฮูหยินแม้จะไม่ได้อยู่ในวังแต่ก็มีเส้นสายเข้าออกวังหลังได้อย่างอิสระและเป็นคนที่ฮัวหยางฮูหยินไว้ใจและรับฟังมากที่สุดหลี่ปู้เหวยจึงเริ่มปฏิบัติการเจาะกำแพงน้ำแข็งด้วยการส่งเทียบเชิญพร้อมกับหีบของกำนันที่เต็มไปด้วยไข่มุกเม็ดโตหยกแกะสลักล้ำค่าและเครื่องประดับทองคำที่วิจิตรที่สุดในแผ่นดินไปมอบให้แก่พี่สาวของฮัวหยางฮูหยินถึงที่จวนเมื่อพี่สาวของพระชายาเห็นทรัพย์สมบัติที่ประเมินค่ามิได้กองอยู่ตรงหน้าดวงตาก็เบิกกว้างด้วยความปิตินางรีบเชิญพ่อค้ามหาเศรษฐีผู้นี้เข้ามาต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีหลี่ปู้เหวยโค้งคำนับอย่างนอบน้อมแต่เขาไม่ได้บอกว่าของกำนันเหล่านี้เป็นของเขาเองนะครับเขากลับใช้สุดยอดวิชา PR Public Relation สร้างสตอรี่ที่กินใจที่สุดโดยกล่าวว่าฮูหยินของกำนันอันต่ำต้อยเหล่านี้ข้าน้อยไม่ได้เป็นผู้จัดหามาเองหรอกครับแต่ข้าน้อยเป็นเพียงผู้นำสารนำของเหล่านี้มาจากองค์ชายอี้เหรินผู้ซึ่งพำนักอยู่ที่แคว้นเจ้าต่างหากองค์ชายอี้เหรินทรงรำลึกถึงพระบิดาอันกัวจวินและพระมารดาบุญธรรมฮัวหยางฮูหยินอยู่ทุกลมหายใจแม้พระองค์จะตกระกำลำบากแต่ก็ทรงประหยัดอดออมรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดที่มีฝากข้าน้อยมามอบให้ท่านเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อตระกูลของพระมารดาบุญธรรมขอรับโอ้โหท่านผู้ฟังครับดูความลึกล้ำของหลี่ปู้เหวยสิครับอี้เหรินยังไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมเลยด้วยซ้ำแต่หลี่ปู้เหวยทึกทักและยัดเยียดตำแหน่งแม่บุญธรรมให้ฮัวหยางฮูหยินไปแล้วแถมยังสร้างภาพลักษณ์ให้อี้เหรินกลายเป็นลูกที่กตัญญูที่สุดในโลกแม้ตัวจะอยู่ไกลและลำบากแค่ไหนก็ยังหาของมาเปย์ครอบครัวแม่บุญธรรมพี่สาวของฮัวหยางฮูหยินฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากองค์ชายอี้เหรินช่างเป็นเด็กที่กตัญญูและรู้ความยิ่งนักเมื่อประตูใจถูกเปิดออกหลี่ปู้เหวยก็ไม่รอช้ารีบแทรกซึมวาทกรรมแห่งความหวาดกลัวเข้าไปในบทสนทนาทันทีเขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เศร้าส้อยและจริงจังว่าฮูหยินข้าน้อยได้ยินสุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่าผู้ที่ใช้ความงามปรนนิบัติผู้อื่นเมื่อความงามรุ่งโรยความรักก็ย่อมจืดจางบัดนี้พระชายาฮัวหยางฮูหยินเป็นที่โปรดปรานขององค์รัชทายาทอันกัวจวินยังหาที่สุดมิได้อำนาจวาสนาล้นฟ้าแต่ทว่าพระนางกลับไร้ซึ่งพระโอรสที่เกิดจากสายเลือดของตนเองหลี่ปู้เหวยจ้องมองพี่สาวของฮัวหยางฮูหยินหากวันใดวันหนึ่งความงามของพระนางถดถอยลงหรือองค์รัชทายาทสวรรคตไปองค์ชายคนอื่นๆที่มีมารดาเป็นของตนเองย่อมต้องก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อถึงวันนั้นชะตากรรมของพระชายาฮัวหยางและตระกูลของท่านจะลงเอยเช่นไรขอรับจะไม่ถูกจับริดรอนอำนาจ
หรือถูกขับไล่ให้ไปอยู่อย่างโดดเดี่ยวในตำหนักเย็นหรอกหรือคำพูดของหลี่ปู่เหว่ยเปรียบเสมือนมีดที่กรีดลงไปตรงกลางแผลในใจของพี่สาวฮัวหยางฮูหยินนางหน้าซีดเผือดเพราะนี่คือความจริงที่สตรีในวังหลังทุกคนหวาดกลัวที่สุดมันคือ risk management การบริหารความเสี่ยงที่ตระกูลของนางกำลังล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงแล้วข้าควรจะทำเช่นไรดีท่านหลี่นางเอ่ยถามด้วยความร้อนรนหลี่ปู่เหว่ยยิ้มมุมปากเมื่อลูกค้าตระหนักถึงเพนพอยต์แล้วก็ถึงเวลาเสนอทางออกที่ดีที่สุดครับฮู้หยินหนทางรอดเดียวคือพระชายาต้องเลือกองค์ชายสักคนมาเป็นบุตรบุญธรรมและผลักดันให้เขาเป็นรัชทายาทตั้งแต่บัดนี้องค์ชายที่อยู่ใกล้ชิดล้วนมีมารดาของตนเองคอยชักใหญ่พระชายาย่อมควบคุมพวกเขาไม่ได้แต่สำหรับองค์ชายอี้เหรินนั้นต่างออกไปหลี่ปู่เหว่ยเริ่มนำเสนอจุดแข็งของสินค้าองค์ชายอี้เหรินมารดาไร้อำนาจตัวเขาเองเป็นคนฉลาดมีความสามารถและบัดนี้เขากำลังคบหาบัณฑิตผู้มีความรู้ในแคว้นเจ้าจนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทั้งแผ่นดินตรงง้วนผลจากการอัดฉีดเงิน500ตำลึงทองของหลี่ปู่เหว่ยหากพระชายาฮัวหยางยื่นมือเข้าไปโอบอุ้มเขาในยามที่เขาตกต่ำที่สุดขอรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมองค์ชายอี้เหรินย่อมต้องซาบซึ้งในพระคุณนี้ไปจนวันตายการลงทุนอุ้มชูคนในยามที่เขาลำบากย่อมได้ใจเข้าไปตลอดกาลเมื่ออี้เหรินได้เป็นรัชทายาทและก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์พระชายาฮัวหยางก็จะได้เป็นพระพันปีหลวงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จในวังหลังอย่างมั่นคงไปชั่วชีวิตนี่ไม่ใช่หนทางที่ปลอดภัยที่สุดหรือขอรับโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือบทพรีเซนต์ที่เฉียบขาดทะลุปลุกโปร่งและไร้ช่องโหว่ที่สุดหลี่ปู่เหว่ยเปลี่ยนสถานะของอี้เหรินจากตัวประกันขยะให้กลายเป็นสินทรัพย์แห่งความมั่นคงที่ทรงคุณค่าที่สุดในสายตาของสตรีวังหลังพี่สาวของฮัวหยางฮูหยินรับฟังแล้วก็เบิกเนตรสว่างวาบในสติปัญญานางรับปากหลี่ปู่เหว่ยว่าจะนำแผนการนี้พร้อมกับของกำนันทั้งหมดเข้าไปทูลกราบทูลฮัวหยางฮูหยินให้เร็วที่สุดและเมื่อเรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดจากปากของพี่สาวไปสู่หูของฮัวหยางฮูหยินในเขตพระราชฐานชั้นในฮัวหยางฮูหยินผู้ชาญฉลาดก็ตระหนักถึงภัยคุกคามในอนาคตของตนเองได้ในทันทีพระนางเห็นด้วยกับแผนการของหลี่ปู่เหว่ยทุกประการและพร้อมที่จะใช้อำนาจซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคโบราณนั่นคือลมปากข้างหมอนเพื่อจัดการกับรัชทายาทอันกัวจวินในคืนนั้นเองเมื่อรัชทายาทอันกัวจวินเสด็จมาประทับที่ตำหนักของฮัวหยางฮูหยินบรรยากาศก็ถูกจัดเตรียมไว้อย่างโรแมนติกแต่ทว่าทันทีที่อันกัวจวินเอนกายลงฮัวหยางฮูหยินก็เริ่มปฏิบัติการพระนางซบหน้าลงบนแผงอกของพระสวามีแล้วปล่อยโฮร้องไห้ออกมายังหนักหน่วงน้ำตาไหลพรากราวกับเขื่อนแตกอันกัวจวินตกพระทัยยิ่งนักรีบสวมกอดพระชายาสุดที่รักน้องหญิงเจ้าเป็นอะไรไปใครรังแกเจ้าจงบอกพี่มาเถิดพี่จะสับมันเป็นหมื่นชิ้นฮัวหยางฮูหยินสะอึกสะอื้นช้อนสายตาที่เปี่ยมไปด้วยน้ำตามองพระสวามีฝาบาทหม่อมฉันมีบุญวาสนายิ่งนักที่ได้รับความรักจากฝาบาทแต่หม่อมฉันกลับมีกรรมไร้ซึ่งวาสนาจะได้อุ้มชูพระโอรสที่เกิดจากสายเลือดของตนเองบัดนี้หม่อมฉันเริ่มแก่ชราลงทุกวันหม่อมฉันหวาดกลัวเหลือเกินว่าหากวันใดฝาบาททอดทิ้งหม่อมฉันหรือเสด็จสู่สวรรคาลัยหม่อมฉันคงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและถูกคนในวังหลังกลั่นแกล้งจนตายเป็นแน่แท้การใช้น้ำตาหญิงงามผสมกับความน่าสงสารเป็นอาวุธที่ละลายหัวใจชายชาตรีได้ชะงัดนะครับอันกัวจวินผู้รักเมียหลงเมียเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็รีบปลอบประโลมโธ่น้องหญิงอย่าได้คิดมากไปเลยพี่ไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าเจ้าอยากได้สิ่งใดขอเพียงเอ่ยปากพี่จะหามาให้เจ้าทุกอย่างเข้าทางสิครับฮัวหยางฮูหยินรีบเข้าสู่ประเด็น
ฝาบาทหม่อมฉันได้ยินข่าวลือมาจากทางฝั่งแคว้นเจ้าว่า องค์ชายอี้เหรินพระโอรสของฝาบาทนั้นทรงเจริญวัยเป็นชายหนุ่มที่มีสติปัญญาหลักแหลมมีเมตตาธรรมคบหาบัณฑิตและนักปราชญ์จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแว่นแคว้นทั้งที่เขาต้องตกระกำลำบากเป็นตัวประกันแต่เขาก็ยังส่งของกำนันมาให้หม่อมฉันเพื่อแสดงความกตัญญูต่อฝาบาทและหม่อมฉันอยู่เสมอหัวหยางหูหยินกุมมือของอันกัวจวินไว้แน่นฝาบาทหม่อมฉันถูกชะตากับเด็กคนนี้ยิ่งนักหม่อมฉันขอประทานอนุญาตขอรับองค์ชายอี้เหรินมาเป็นบุตรบุญธรรมของหม่อมฉันและขอให้ฝาบาททรงแต่งตั้งเขาให้เป็นทายาทสืบทอดอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นหลักประกันพึ่งพิงในยามแก่เฒ่าของหม่อมฉันด้วยเถิดเพคะอันกัวจวินฟังแล้วก็ใจอ่อนยวบประกอบกับเขาเองก็มีลูกหลายคนจนจำแทบไม่ได้การจะยกอี้เหรินที่กำลังมีชื่อเสียงดีงามจากการทำ PR ของหลี่ปู้เหวยขึ้นมาเป็นรัชทายาทก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรยิ่งไปกว่านั้นเป็นการทำเพื่อให้ผู้หญิงที่เขารักที่สุดมีความสุขสบายใจเขาจึงพยักหน้ารับปากอย่างไม่มีข้อแม้ได้ในเมื่อเจ้ารักอี้เหรินพี่ก็จะตามใจเจ้าพี่จะแต่งตั้งอี้เหรินเป็นทายาทผู้สืบทอดของพี่อย่างเป็นทางการแต่ทว่าหัวหยางหูหยินผู้ผ่านการฝึกฝนวิชาล็อบบี้มาจากหลี่ปู้เหวยรู้ดีว่าลมปากผู้ชายเชื่อถือไม่ได้ 100%พระนางจึงเรียกร้องให้มีการทำสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรในทันทีพระนางขอให้อันกัวจวินนำป้ายหยกมาสลักชื่ออี้เหรินลงไปแบ่งป้ายหยกออกเป็น2 ซีกหนึ่งเก็บไว้ที่วังหลวงอีกซีกหนึ่งให้ราชทูตนำไปมอบให้กับอี้เหรินที่แคว้นเจ้าเพื่อเป็นหลักฐานทางกฎหมายและพยานแห่งการแต่งตั้งทายาทที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกต่อไปปังดีลประวัติศาสตร์จบลงอย่างสมบูรณ์แบบครับท่านผู้ฟังความฉลาดหลักแหลมของหลี่ปู้เหวยที่ใช้เวลาไม่กี่เดือนทุ่มเงินซื้อใจคนและวางหมากจิตวิทยาในวังหลังทำให้องค์ชายตัวประกันที่ถูกลืมก้าวกระโดดข้ามหัวพี่น้องทั้ง20 กว่าคนขึ้นมาเป็นว่าที่กษัตริย์แห่งแคว้นฉินได้อย่างปาฏิหาริย์เมื่อข่าวการแต่งตั้งและป้ายหยกครึ่งซีกถูกส่งไปถึงมือของอี้เหรินที่นครหานตาลองค์ชายหนุ่มก็แทบจะก้มลงกราบฟ้าดินน้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้มเขารู้แล้วว่าหลี่ปู้เหวยไม่ใช่แค่พ่อค้าขี้โม้แต่คือเทพเจ้าที่มีอำนาจพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินได้จริงๆนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลี่ปู้เหวยก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์และผู้คุ้มครองของอี้เหรินยังเป็นทางการเขากลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่คุมชีวิตของอี้เหรินทุกฝีก้าวอี้เหรินเชื่อฟังหลี่ปู้เหวยประดุจบิดาบังเกิดเกล้าการลงทุนระดับ Venture Capital ของหลี่ปู้เหวยในครั้งนี้ถือว่าผ่าน Series A หรือก้าวแรกแห่งความสำเร็จไปได้อย่างงดงามสตาร์ทอัพของเขามีมูลค่าพุ่งทะยานขึ้นนับพันเท่าแต่ท่านผู้ฟังครับสำหรับสุดยอดนักลงทุนอย่างหลี่ปู้เหวยแค่การเป็นสปอนเซอร์หรือผู้ถือหุ้นให้กับว่าที่กษัตริย์มันยังไม่เพียงพอต่อความทะเยอทะยานของเขาครับหลี่ปู้เหวยต้องการครอบครองผลกำไรแบบ 100%เขาต้องการเป็นมากกว่าหุ้นส่วนเขาต้องการให้สายเลือดของเขาเองได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรของแคว้นฉินและเพื่อการนั้นเขาจำต้องสละสิ่งที่มีค่าที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิตสตรีที่งดงามที่สุดในนครหานตาลนามว่าเจ้าจีแผนการย้อมแมวขายหรือการสร้างสายเลือดมังกรจอมปลอมที่จะกลายเป็นตำนานเช้าโชว์ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนกำลังจะเปิดฉากขึ้นการปรากฏตัวของสตรีผู้นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการถือกำเนิดมหาจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ได้อย่างไรเตรียมรับฟังเรื่องราวแห่งความรักเล่ห์กลและการเมืองในมุ้งได้ในพาร์ท 4 ครับท่านผู้ฟังครับในโลกของการลงทุนระดับสูงเมื่อนักลงทุนอัดฉีดเงินทุนมหาศาลเข้าไปในบริษัทสตาร์ทอัพจนประสบความสำเร็จก้าวขึ้นเป็นบริษัทระดับแนวหน้าได้แล้วโดยปกติ
นักลงทุนก็มักจะพึงพอใจกับการได้นั่งเก้าอี้บอร์ดบริหาร ได้รับเงินปันผล และมีอำนาจในการกำหนดทิศทางของบริษัทใช่ไหมครับแต่สำหรับมหาเศรษฐีที่มีความทะเยอทะยานระดับทะลุฟ้าอย่างหลี่ปู้เหวยการได้เป็นแค่ผู้จัดการส่วนตัวหรือหุ้นส่วนของว่าที่กษัตริย์แห่งแคว้นฉินมันยังไม่ใช่ผลตอบแทนสูงสุดที่เขาต้องการครับหลี่ปู้เหวยประเมินแล้วว่าต่อให้อี้เหรินได้เป็นกษัตริย์และแต่งตั้งเขาเป็นอัครมหาเสนาบดีแต่ในท้ายที่สุดอำนาจที่แท้จริงก็ยังคงเป็นของตระกูลอิงราชวงศ์แคว้นฉินอยู่ดีวันใดที่อี้เหรินหมดความไว้วางใจหรือมีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาแทนอำนาจและทรัพย์สินของหลี่ปู้เหวยก็อาจจะถูกริบคืนและถูกกวาดล้างได้ทุกเมื่อหากต้องการอำนาจที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเราต้องไม่ใช่แค่ผู้สนับสนุนกษัตริย์แต่สายเลือดของเรานี่แหละที่จะต้องขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรนั่นเองนี่คือความคิดที่บ้าบิ่นล้ำลึกและอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองครับในเชิงธุรกิจมันคือการทำ hostile takeover การเข้าครอบงำกิจการอย่างเป็นปรปักษ์แต่ไม่ได้ทำผ่านการกว้านซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับทว่าเป็นการทำผ่านพันธุกรรมหรือการย้อมแมวสายเลือดคติยะอย่างแนบเนียนที่สุดและกุญแจสำคัญที่จะทำให้สุดยอดดีลลับนี้สำเร็จได้ก็คือสตรีผู้หนึ่งนามว่าเจ้าจีเจ้าจีเป็นสตรีชาวนครหานตาลแคว้นเจ้านางไม่ได้มีชาติกำเนิดสูงส่งแต่สวรรค์กลับประทานรูปโฉมที่งดงามหยดย้อยสถานแผ่นดินมาให้นางผิวพรรณของนางขาวผ่องดุจหยกเนื้อดีในตากลมโตแฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่ยั่วยวนและที่สำคัญที่สุดเจ้าจียังมีทักษะในการร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงามท่วงท่าของนางเวลาขยับเขยื่นเรือนร่างสามารถสะกดสายตาของบุรุษทุกคนให้หยุดนิ่งราวกับถูกมนต์ดำหลี่ปู้เหวยผู้ซึ่งมีสายตาแหลมคมในการประเมินมูลค่าสินค้าได้กว้านซื้อตัวเจ้าจีมาเลี้ยงดูเป็นนางบำเรอส่วนตัวหรืออนุภรยาด้วยความหลงไหลในความงามและจริตมารยาของนางเจ้าจีกลายเป็นสตรีที่หลี่ปู้เหวยรักและโปรดปรานมากที่สุดจนกระทั่งวันหนึ่งความลับที่ฟ้าดินต้องสั่นสะเทือนก็บังเกิดขึ้นเมื่อหลี่ปู้เหวยพบว่าเจ้าจีกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขาท่านผู้ฟังครับหากเป็นชายทั่วไปเมื่อรู้ว่าสตรีที่ตนรักกำลังอุ้มท้องลูกของตนย่อมต้องดีใจและเตรียมตัวเป็นพ่อคนใช่ไหมครับแต่สมองของสุดยอดนักลงทุนเทวดาผู้นี้กลับทำงานด้วยตรรกะที่เลือดเย็นและเหนือชั้นกว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไป100 เท่าพันเท่าเมื่อหลี่ปู้เหวยมองไปที่หน้าท้องที่ยังแบนราบของเจ้าจีสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่เด็กทารกแต่เขาเห็นมกุฎราชกุมารแห่งแคว้นฉินและอนาคตของมหาอำนาจตะวันตกหลี่ปู้เหวยเรียกเจ้าจีเข้ามาพบในห้องลับเขาเปิดเผยแผนการที่ทะเยอทะยานที่สุดให้นางฟังเขาอธิบายว่าหากเจ้าจีให้กำเนิดลูกคนนี้ในฐานะลูกของพ่อค้าลูกของนางก็จะเป็นได้แค่ลูกพ่อค้าที่ถูกสังคมเหยียดหยามแต่ถ้าหากนางร่วมมือกับเขาปิดบังเรื่องการตั้งครรภ์แล้วทำให้นางกลายเป็นภรรยาขององค์ชายอี้เหรินลูกที่เกิดมาก็จะมีสถานะเป็นเชื้อพระวงศ์และในอนาคตเมื่ออี้เหรินได้เป็นกษัตริย์ลูกของนางก็จะได้เป็นรัชทายาทและนางก็จะได้เป็นพระมเหสีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินเจ้าจีแม้จะเป็นเพียงนางรำแต่ก็มีความทะเยอทะยานและสติปัญญาที่ไม่ธรรมดาเมื่อเห็นภาพอนาคตอันรุ่งโรจน์ที่หลี่ปู้เหวยวาดไว้นางก็ตกลงที่จะร่วมเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในโปรเจกต์ระดับชาตินี้ทันทีและแล้วเวทีสำหรับฉากการสละนารีก็ถูกเซตอัพขึ้นอย่างพิถีพิถันหลี่ปู้เหวยจัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่และหรูหราที่สุดที่คฤหาสน์ของเขาโดยเชิญองค์ชายอี้เหรินมาเป็นแขก VIP เพียงคนเดียวภายในงานมีอาหารเลิศรสสุราชั้นดีที่หมักบ่มมานานนับปีบรรยากาศถูกทำให้ผ่อนคลายและเคลิบเคลิ้มที่สุดอี้เหรินผู้ซึ่งเพิ่งจะได้เลื่อนขั้นเป็นว่าที่รัชทายาทบัดนี้ไม่ได้เป็นองค์ชายที่หวาดผวาและขัดสนอีกต่อไปเขาสวมเสื้อผ้าไหมชั้นดีหน้าตาอิ่มเอิบและกำลังอยู่ในช่วงที่อารมณ์เบิกบานที่สุดเมื่อสุราเข้าปากความตึงเครียดที่สะสมมานานก็มาลายหายไปเมื่องานเลี้ยงดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์
หลี่ปู้เหวยก็ส่งสัญญาณลับให้วงดนตรีบรรเลงเพลงที่มีท่วงทำนองเย้ายวนประตูห้องโถงเปิดออกเจ้าจีก้าวออกมาเบื้องหน้าในชุดนางรำผ้าไหมเนื้อบางเบาที่พลิ้วไหวตามแรงลมทุกย่างก้าวของนางงดงามราวกับเทพธิดาที่จำแรงกายลงมาเจ้าจีเริ่มร่ายรำไปตามจังหวะดนตรีสายตาของนางจงใจทอดสะพานช้อนมองไปที่อี้เหรินด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ท่านผู้ฟังครับอี้เหรินเป็นชายหนุ่มที่ถูกกดทับความรู้สึกมานานใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นและขาดแคลนสตรีข้างกายมาตลอดเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับสุดยอดหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งนครหานตาลในระยะประชิดภายใต้ฤทธิ์ของสุราชั้นดีกำแพงแห่งความยับยั้งชั่งใจของเขาก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์แบบอี้เหรินเบิกตากว้างจอกสุราในมือสั่นเทาเขามองเจ้าจีตาไม่กระพริบราวกับวิญญาณถูกสูบออกจากร่างเลือดในกายของชายหนุ่มสูบฉีดอย่างบ้าคลั่งความลุ่มหลงเข้าครอบงำจนหน้ามืดตามัวเมื่อการร่ายรำจบลงเจ้าจีเดินเข้ามาคุกเข่ารินสุราให้อี้เหรินกลิ่นหอมกรุ่นจากกายของนางทำให้อี้เหรินสติหลุดเขาหันขวับไปหาหลี่ปู้เหวยผู้ซึ่งนั่งยิ้มแฝงความในอยู่ด้านข้างแล้วเอ่ยปากร้องขอในสิ่งที่หลี่ปู้เหวยรอคอยมาตลอดทั้งคืนถ้าหลี่ปู้เหวยข้าไม่เคยพบเห็นหญิงใดที่งดงามสะครานโฉมถึงเพียงนี้มาก่อนนางคือใครกันข้าอยากได้นางขอท่านได้โปรดมอบหญิงงามผู้นี้ให้แก่ข้าเถิดข้าขอร้องหั่นแน่ปลาฮุบเหยื่อแล้วครับท่านผู้ฟังแต่การเป็นนักลงทุนและการเจรจาต่อรองระดับปรมาจารย์หลี่ปู้เหวยย่อมรู้ดีว่าของที่ได้มาง่ายๆมักจะไร้ค่าหากเขาตอบตกลงมอบเจ้าจีให้ทันทีอี้เหรินอาจจะสงสัยหรือมองว่าเจ้าจีเป็นแค่ของเล่นที่พ่อค้าเบื่อแล้วหลี่ปู้เหวยจึงงัดวิชาการแสดงระดับรางวัลออสการ์ออกมาใช้เขาแซงทำเป็นหน้าตื่นตระหนกลุกพรวดขึ้นจากโต๊ะสีหน้าเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยวและผิดหวังอย่างรุนแรงองค์ชายท่านกล่าววาจาอันใดออกมานางคือเจ้าจีเป็นสตรีที่ข้ารักและหวงแหนที่สุดในชีวิตข้าทุ่มเททรัพย์สมบัติทั้งหมดเพื่อปูทางให้องค์ชายหวังจะได้ร่วมสร้างแผ่นดินด้วยกันแต่ท่านกลับมาฉกฉวยสตรีที่ข้ารักไปจากอกข้าเช่นนี้หรือการกระทำของท่านช่างเหยียบย่ำน้ำใจของข้ายิ่งนักการแสดงบทบาทความหวงแหนของหลี่ปู้เหวยทำให้มูลค่าของเจ้าจีพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดในสายตาของอี้เหรินทันทีอี้เหรินรู้สึกผิดแต่ความปรารถนามันรุนแรงเกินกว่าจะถอยหลังกลับเขาคุกเข่าลงอ้อนวอนหลี่ปู้เหวยซ้ำยังนำเรื่องอนาคตมาอ้างท่านหลี่ข้ารู้ว่าข้าล่วงเกินท่านแต่ข้ารักนางตั้งแต่แรกเห็นข้าขาดนางไม่ได้ขอเพียงท่านมอบนางให้ข้าขอสาบานเมื่อข้าได้กลับแคว้นฉินและขึ้นเป็นกษัตริย์ข้าจะตั้งนางเป็นพระมเหสีและหากนางให้กำเนิดบุตรชายข้าจะให้เขาเป็นรัชทายาทส่วนท่านข้าจะมอบตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีและแบ่งแผ่นดินให้ท่านครึ่งหนึ่งขอท่านจงเห็นแก่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเราเสียสละสตรีเพียงนางเดียวเพื่อแผ่นดินเถิดหลี่ปู้เหวยแซงทำเป็นยืนนิ่งหายใจหอบด้วยความขัดแย้งในใจแต่ในใจลึกๆคงกำลังหัวเราะลั่นด้วยความสะใจที่แผนการสำเร็จลุล่วง 100%เขาแกล้งทำเป็นค่อยๆอ่อนลงถอนหายใจยาวด้วยความรันทดใจก่อนจะกล่าวประโยคที่ปิดดีลการย้อมแมวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมื่อองค์ชายปรารถนาในตัวนางถึงเพียงนี้ข้าหลี่ปู้เหวยก็จะขอหักใจข้าจะถือว่านี่คือการสละความสุขส่วนตัวเพื่ออนาคตของมหาอำนาจแคว้นฉินข้ายอมมอบเจ้าจีให้แก่ท่านและแล้วเจ้าจีสตรีที่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆกับหลี่ปู้เหวยก็ถูกยกให้เป็นภรรยาขององค์ชายอี้เหรินอย่างเป็นทางการโดยที่อี้เหรินไม่ระแคะระคายเลยแม้แต่น้อยว่าตนเองกำลังกลายเป็นพ่อรับบาปหรือเปลือกหอยที่กำลังฟักไข่ของนกกาเหว่าอี้เหรินหลงในตัวเจ้าจีอย่างหนักเขาใช้เวลาอยู่กับนางตลอดทั้งวันทั้งคืน
และเพียงไม่นานเจ้าจีก็แซงทำเป็นเพิ่งแพ้ท้องและประกาศข่าวดีให้อี้เหรินทราบว่านางกำลังตั้งครรภ์อี้เหรินดีใจจนเนื้อเต้นเขาคิดว่าสวรรค์ช่างเข้าข้างเขานอกจากจะได้เลื่อนขั้นเป็นรัชทายาทแล้วยังกำลังจะมีทายาทสืบสกุลอีกด้วยโดยที่หารู้ไม่ว่านั่นคือเมล็ดพันธุ์ที่หลี่ปู้เหวยได้ฝังเอาไว้ล่วงหน้าแล้วหมายเหตุทางประวัติศาสตร์ตามบันทึกของซือหมาเชียนในพงศาวดารสื่อจี้ระบุชัดเจนว่าเจ้าจีตั้งครรภ์ก่อนถูกมอบให้อี้เหรินและนางคลอดบุตรหลังจากตั้งครรภ์ยาวนานกว่าปกติเล็กน้อยทำให้คนสมัยนั้นและนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเด็กคนนี้คือลูกของหลี่ปู้เหวยแม้ในภายหลังจะมีนักวิชาการยุคใหม่บางส่วนตั้งข้อสงสัยเพื่อถกเถียงแต่ในบริบทของมหากาพย์เลียดก๊กและการเล่าเรื่องเชิงการเมืองเรื่องราวการย้อมแมวของหลี่ปู้เหวยถือเป็นพล็อตเรื่องที่สะท้อนความทะเยอทะยานที่ทรงพลังที่สุดครับและในที่สุดณนครหานตาลแคว้นเจ้าจีก็ได้ให้กำเนิดเด็กทารกเพศชายผู้มีใบหน้าหล่อเหลาและดวงตาที่ฉายแววอำนาจมาตั้งแต่เกิดเนื่องจากเด็กคนนี้เกิดในแคว้นเจ้าและเกิดในเดือนเจิ้งเดือนอ้ายเขาจึงได้รับการตั้งชื่อว่าเจิ้งหรือเจ้าเจิ้งและเมื่อรวมกับแท้ของราชวงศ์แคว้นฉินแท้อิงเขาจึงมีชื่อเต็มอย่างเป็นทางการว่าอิงเจิ้งใช่แล้วครับท่านผู้ฟังเด็กทารกที่ร้องอูแวแวอยู่ในอ้อมกอดของเจ้าจีผู้มีเลือดครึ่งหนึ่งเป็นของพ่อค้ามหาเศรษฐีและเติบโตมาภายใต้การอุปถัมภ์ขององค์ชายตัวประกันผู้นี้ในอนาคตข้างหน้าเขาคือบุรุษที่จะบดขยี้แว่นแคว้นทั้งหกรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวและสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์จีนนามว่าจินซีฮ่องเต้ม้าโทรจันทร์ทางพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดได้ถูกส่งเข้าไปฝังตัวอยู่ในสายเลือดของราชวงศ์ฉินเรียบร้อยแล้วหลี่ปู้เหวยสามารถสร้างผลกำไรระดับอนันต์ได้ตามที่เขาลั่นวาจาไว้กับบิดาจริงๆครับทว่าสวรรค์ไม่เคยปล่อยให้การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ปราศจากความเสี่ยงระดับความเป็นความตายในขณะที่ครอบครัวของอี้เหรินเจ้าจีและทารกน้อยอิงเจิ้งกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่นั่นเองข่าวร้ายระดับฟ้าผ่าก็พุ่งทะลวงเข้าสู่นครหานตาลสมรภูมิฉางผิงแตกพ่ายทหารแคว้นเจ้า 400,000 คนถูกฝังทั้งเป็นบัดนี้กองทัพฉินภายใต้การนำของหวังหลิงและหวังเหอกำลังเคลื่อนทัพมาประชิดกำแพงเมืองหานตาลแล้วท่านผู้ฟังครับลองนึกภาพตามนะครับอี้เหรินคือองค์ชายแคว้นฉินที่อาศัยอยู่ใจกลางเมืองหลวงของแคว้นเจ้าในขณะที่กองทัพฉินกำลังบุกมาล้อมเมืองและเพิ่งฆ่าคนเจ้าไป 400,000 คนความโกรธแค้นของกษัตริย์เจ้าและประชาชนทั้งเมืองหานตาลย่อมพุ่งเป้าไปที่ใครเป็นคนแรกครับแน่นอนครับกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังทรงพิโรธถึงขีดสุดพระองค์ออกคำสั่งอาญาสิทธิ์ทันทีไปจับตัวไอ้ตัวประกันอี้เหรินครอบครัวของมันและไอ้พ่อค้าหลี่ปู้เหวยมาประหารชีวิตตัดหัวเสียบประจานที่หน้ากำแพงเมืองเพื่อระบายแค้นให้ดวงวิญญาณ 400,000 ดวงเดี๋ยวนี้ทหารแคว้นเจ้าพร้อมอาวุธครบมือนับร้อยนายควบม้ามุ่งหน้าตรงมาที่จวนของอี้เหรินอย่างบ้าคลั่งวิกฤตการณ์ล้างผอดขั้นรุนแรงที่สุดมาเยือนแล้วครับแผนการระดับชาติที่หลี่ปู้เหวยลงทุนลงแรงมาแทบตายกำลังจะถูกทำลายป่นปี้ด้วยคมดาบของทหารแคว้นเจ้าอี้เหรินเจ้าจีและหลี่ปู้เหวยจะสามารถเอาชีวิตรอดจากวงล้อมมรณะนี้ได้อย่างไรเมื่อเมืองหานตาลถูกปิดตายทุกเส้นทางพวกเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมและเงินตราทะลวงประตูเมืองเพื่อหนีกลับแคว้นฉินได้หรือไม่การหลบหนีที่ลุ้นระทึกที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในพาร์ท 5 ครับท่านผู้ฟังครับในโลกของการลงทุนไม่ว่าพอร์ตโฟลิโอของคุณจะเติบโตสวยงามและมีกำไรทางตัวเลข
มากมายมหาศาลเพียงใด แต่ถ้าคุณไม่สามารถเอาชีวิตรอดเพื่อไปกดปุ่มถอนเงินได้กำไรทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขในอากาศครับสถานการณ์ของหลี่ปู้เหวยและอี้เหรินในนครหานปานเวลานี้เรียกได้ว่ากำลังเผชิญกับวิกฤตพอร์ตแตกหรือการถูกบังคับขายทิ้งด้วยคมดาบของทหารแคว้นเจ้าเมื่อกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังทรงทราบข่าวการสังหารหมู่ที่ฉางผิงและกองทัพฉินกำลังบุกมาประชิดเมืองพระองค์ก็ทรงพิโรธจนแทบคลั่งสั่งทหารองครักษ์นับร้อยนายควบม้าพร้อมอาวุธครบมือมุ่งหน้ามายังจวนขององค์ชายตัวประกันเพื่อสับร่างของอี้เหรินเจ้าจีทารกน้อยอิงเจิ้งและพ่อค้าหลี่ปู้เหวยให้แหลกละเอียดเพื่อระบายความแค้นเสียงฝีเท้าม้าและเสียงเกราะเหล็กกระทบกันดังก้องสะท้อนมาตามถนนสายแคบๆมุ่งตรงมาที่จวนภายในจวนอี้เหรินหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือดเขากอดเจ้าจีและทารกน้อยอิงเจิ้งไว้แน่นร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวสุดขีดจบสิ้นแล้วแผนการที่ยิ่งใหญ่ของเราต้องมาจบลงที่นี่พวกเรากำลังจะตายกันหมดแต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกและสิ้นหวังหลี่ปู้เหวยสุดยอดนักบริหารความเสี่ยง Risk Manager กลับนิ่งสงบอย่างน่าประหลาดใจเขารู้ดีว่าความตื่นตระหนกไม่ช่วยแก้ปัญหาสมองของเขาทำงานด้วยความเร็วสูงสุดเพื่อหาทางหนีทีไล่ที่เป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวในเวลานั้นองค์ชายไม่มีเวลามานั่งร้องไห้แล้วพะยะค่ะหลี่ปู้เหวยตวาดเสียงดังเพื่อเรียกสติอี้เหรินกองทัพฉินตั้งค่ายอยู่นอกเมืองหานตานหากเราสามารถทะลวงประตูเมืองออกไปถึงค่ายทัพฉินได้เราก็จะรอดทะลวงประตูเมืองท่านจะบ้าหรือหลี่ปู้เหวยทหารเจ้าเฝ้าประตูเมืองอย่างแน่นหนาพวกเรามีแค่สองมือเปล่าจะฝ่าออกไปได้อย่างไรอี้เหรินแย้งอย่างสิ้นหวังหลี่ปู้เหวยยิ้มมุมปากในตาฉายแววอำมหิตและเด็ดเดี่ยวสองมือเปล่านั้นฝ่าออกไปไม่ได้หรอกพะยะค่ะแต่ถ้าเป็น6,000ตำลึงทองเล่ามันสามารถพังประตูเหล็กที่หนาที่สุดในโลกได้สบายมากท่านผู้ฟังครับนี่คือวิชาใช้เงินแก้ปัญหาขั้นสูงสุดหลี่ปู้เหวยเป็นพ่อค้าเขาเตรียมกองทุนสำรองฉุกเฉินไว้สำหรับเหตุการณ์คอขาดบาดตายเช่นนี้เสมอเขาแอบสั่งให้คนรับใช้คนสนิทขนทองคำแท่งจำนวนมหาศาลถึง600ชั่งประมาณ 6,000 ตำลึงทองใส่ลงในหีบเพื่อเตรียมนำไปฟาดหัวในทหารยามที่เฝ้าประตูเมืองหานตานแต่ก่อนที่พวกเขาจะหลบหนีความเป็นจริงอันโหดร้ายของสงครามก็บีบบังคับให้พวกเขาต้องทำการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตหรือคัตลอสครับหลี่ปู้เหวยหันมามองอี้เหรินด้วยสายตาที่จริงจังที่สุดองค์ชายการหลบหนีครั้งนี้เสี่ยงตายยิ่งนักเราต้องเคลื่อนตัวให้เร็วที่สุดและไร้ร่องรอยที่สุดเราไม่สามารถพาผู้หญิงและเด็กทารกไปด้วยได้หากมีพวกเขาคอยถ่วงขบวนของเราจะช้าและทหารเจ้าจะตามทันเราจะตายกันหมดอี้เหรินเบิกตากว้างหันไปมองเจ้าจีที่กำลังอุ้มทารกน้อยอิงเจิ้งร้องไห้สะอึกสะอื้นท่านจะให้ข้าทิ้งลูกเมียกระนั้นหรือข้าทำไม่ได้ทหารเจ้าต้องฆ่าพวกเขาทิ้งแน่นี่ไม่ใช่เวลามาใจอ่อนนะพะยะค่ะหลี่ปู้เหวยกระชากคอเสื้ออี้เหรินหากองค์ชายตายอนาคตของแคว้นฉินก็จบสิ้นแต่หากองค์ชายรอดกลับไปขึ้นเป็นกษัตริย์ได้องค์ชายยังมีโอกาสหาทางช่วยพวกเขากลับมาได้ในภายหลังเจ้าจีเป็นคนฉลาดนางมาจากตระกูลเศรษฐีในหานตาลนางมีช่องทางที่จะพาลูกหลบซ่อนตัวในบ้านเกิดของนางได้องค์ชายต้องเลือกจะตายหมู่ที่นี่หรือจะรอดเพื่อกลับไปยิ่งใหญ่ในทางธุรกิจนี่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดครับเมื่อบริษัทแม่กำลังจะล้มละลายบางครั้งผู้นำก็ต้องยอมตัดขายบริษัทลูกหรือทิ้งทรัพย์สินบางส่วนเพื่อรักษา core business แกนหลักของธุรกิจเอาไว้ให้รอดอี้เหรินกัดฟันจนเลือดซิบเขามองหน้าเจ้าจีด้วยความรันทดใจเจ้าจียักหน้าทั้งน้ำตานางรู้ดีว่าหากนางตามไปด้วยก็รังแต่จะเป็นตัวถ่วงท่านพี่รีบหนีไปเถิดข้าจะปกป้องลูกของเราด้วยชีวิตไปสิอี้เหรินหลับตาลงตัดสินใจสะบัดหน้าหนีวิ่งตามหลี่ปู้เหวยและขบวนทองคำออกไปทางประตูหลังจวนเพียงไม่กี่อึดใจก่อนที่ทหารแคว้นเจ้าจะพังประตูหน้าเข้ามา
นางอาศัยความชำนาญพื้นที่อุ้มทารกน้อยอิ่งเจิ้งลอบหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของเครือญาติมหาเศรษฐีในหานตาลด้วยอำนาจเงินตราของครอบครัวนางทำให้นางและอิ่งเจิ้งสามารถหลบซ่อนตัวจากเงื้อมมือของกษัตริย์เจ้าและรอดชีวิตผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ตัดภาพกลับมาที่ขบวนหนีตายของอี้เหรินและหลี่ปู้เหวยพวกเขาปลอมตัวเป็นพ่อค้าลอบเดินทางฝ่าความวุ่นวายมาจนถึงประตูเมืองนครหานตาลในยามวิกาลนายทหารแคว้นเจ้าผู้เฝ้าประตูเมืองยืนตั้งด่านตรวจอย่างเข้มงวดหลี่ปู้เหวยไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาเดินตรงเข้าไปหานายทหารผู้นั้นแล้วเปิดหีบที่บรรจุทองคำ600ช่างออกแสงสีทองอร่ามส่องสว่างวาบเข้าตานายทหารยามทรัพย์สมบัติมหาศาลระดับที่ทหารชั้นผู้น้อยผู้นี้ทำงาน10 ชาติก็ไม่มีวันหาได้กองอยู่ตรงหน้าท่านในกองนี่คือค่าเหนื่อยเล็กๆน้อยๆสำหรับการเปิดประตูนิดหน่อยในยามวิกาลท่านจะรับทองคำพวกนี้ไปตั้งตัวเป็นเศรษฐีหรือจะเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อแคว้นเจ้าที่กำลังจะล่มสลายคุณนางหนีเอาตัวรอดกันหมดแล้วท่านเลือกเอาเองเถิดหลี่ปู้เหวยเจรจาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดเมื่อเผชิญกับกิเลสอันหอมหวานมีหรือที่มนุษย์ปุถุชนจะต้านทานได้นายทหารยามกลืนน้ำลายเอื้อกสั่งให้ลูกน้องปลดสลักประตูเมืองลอบปล่อยตัวอี้เหรินและหลี่ปู้เหวยให้ออกนอกเมืองหานตาลไปได้อย่างบุดหวิดอี้เหรินและหลี่ปู้เหวยขี่ม้าควบตะบึงฝ่าความมืดมุ่งหน้าไปยังค่ายทหารของแคว้นฉินที่ตั้งล้อมเมืองหานตาลอยู่เมื่อพวกเขาไปถึงค่ายและแสดงตัวให้แม่ทัพแคว้นฉินทราบแม่ทัพก็ตกตะลึงแล้วรีบจัดกองทหารม้าคุ้มกันขั้นสูงสุดส่งตัวองค์ชายอี้เหรินและผู้มีพระคุณอย่างหลี่ปู้เหวยเดินทางกลับสู่นครเสียนหยางอย่างปลอดภัยทันทีและแล้วหลังจากที่ต้องทนตกระกำลำบากเป็นตัวประกันที่บ้านศัตรูมานานหลายปีในที่สุดอี้เหรินก็เดินทางกลับมาเหยียบผืนแผ่นดินบ้านเกิดอีกครั้งแต่ทว่าหลี่ปู้เหวยสุดยอดนักปั้นแบรนด์รู้ดีว่าการที่อี้เหรินกลับมาแบบตัวเปล่าๆเสื้อผ้าขาดวินมันไม่อิมแพคพอที่จะซื้อใจหัวหยางฮูหยินผู้เป็นมารดาบุญธรรมและเป็นสปอนเซอร์หลักยังเป็นทางการได้เพื่อที่จะปิดดีลการรับบุตรบุญธรรมให้สมบูรณ์แบบ 100%หลี่ปู้เหวยได้งัดเอาสุดยอดเคล็ดวิชา Personal Branding และ Customer Targeting หรือการทำการตลาดให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายออกมาใช้ก่อนที่จะให้อี้เหรินเข้าเฝ้าหลี่ปู้เหวยทราบดีว่าหัวหยางฮูหยินนั้นเป็นสตรีที่มีชาติกำเนิดมาจากแคว้นฉู่ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางตอนใต้และแม้พระนางจะมาเป็นใหญ่ในแคว้นฉินแต่ลึกๆในใจพระนางก็ยังคงคิดถึงบ้านเกิดและชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมของแคว้นฉู่เสมอองค์ชายก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าหัวหยางฮูหยินองค์ชายจงถอดเสื้อผ้าแบบแคว้นฉินหรือแบบแคว้นเจ้าออกให้หมดแล้วจงสวมใส่ชุดแต่งกายตามแบบประเพณีของแคว้นฉู่ที่ข้าได้จัดเตรียมไว้ให้หลี่ปู้เหวยสั่งการอย่างเฉียบขาดอี้เหรินมุ่นงงแต่ก็ยอมทำตามแต่โดยดีเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลวดลายและสีสันแบบชาวฉู่กล้าวผมตามแบบชาวฉู่เมื่อเตรียมตัวเสร็จสิ้นอี้เหรินก็ก้าวเข้าไปในตำหนักของวังหลังเพื่อเข้าเฝ้าอันกัวจวินผู้เป็นบิดาและหัวหยางฮูหยินทันทีที่หัวหยางฮูหยินทอดพระเนตรเห็นอี้เหรินพระนางก็ถึงกับเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจและตื้นตันใจยังสุดขีดโอ้ลูกแม่หัวหยางฮูหยินอุทานออกมาน้ำตาคลอเบ้าภาพของชายหนุ่มรูปงามที่แต่งกายด้วยชุดแคว้นฉู่บ้านเกิดของพระนางมันกระแทกใจพระนางอย่างจังมันทำให้พระนางรู้สึกคุ้นเคยอบอุ่นและรู้สึกว่าอี้เหรินนั้นเป็นพวกเดียวกันกับพระนางอย่างแท้จริงลูกรู้ว่าเสด็จแม่ทรงคิดถึงบ้านเกิดที่แคว้นฉู่ลูกจึงตั้งใจสวมชุดนี้มาเข้าเฝ้าเพื่อหวังให้เสด็จแม่ทรงคลายความคิดถึงได้บ้างพะยะค่ะอี้เหรินกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อมและกตัญญูแน่นอนว่าบทพูดนี้หลี่ปู้เหวยเทรนมาให้อย่างดีหัวหยางฮูหยินซาบซึ้งใจจนน้ำตาไหลพระนางรีบเดินลงมาสวมกอดอี้เหรินลูบคลำใบหน้าของเขาด้วยความรักใคร่เอ็นดูประดุจสายเลือดแท้ๆพระนางหันไปกราบทูลอันกัวจวินด้วยความปลื้มปิติฟาบาทหม่อมฉันเป็นชาวแคว้นฉู่บัดนี้อี้เหรินสวมชุดแคว้นฉู่มาเพื่อเอาใจหม่อมฉัน
ช่างเป็นเด็กที่กตัญญูและรู้ใจหม่อมฉันยิ่งนักในเมื่อเขาแต่งกายเป็นชาวฉู่หม่อมฉันขอประทานนามใหม่ให้แก่เขาเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาคือลูกของหม่อมฉันอย่างแท้จริงเถิดเพคะ อันกัวจวินยิ้มกว้างหลงหญิงว่าอย่างไรพี่ก็ว่าตามนั้นเจ้าอยากให้เขาชื่ออะไรเล่าหัวหยางฮูหยินลู่ผัวอี้เหรินแล้วประกาศนามใหม่ที่จะกลายเป็นชื่อที่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกเปลี่ยนชื่อเป็นจือฉู่ที่แปลว่าบุตรแห่งแคว้นฉู่เถิดปังการทำรีแบรนดิ้งสำเร็จผลอย่างงดงามหมดจดครับจากอี้เหรินองค์ชายขยะที่ไม่มีใครรักบัดนี้ได้ตายจากไปแล้วและได้ถือกำเนิดใหม่ในชื่อจือฉู่บุตรบุญธรรมสุดที่รักของสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในวังหลังและเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งของว่าที่กษัตริย์แคว้นฉินอย่างไม่มีข้อกังขาเส้นทางสู่บัลลังก์มังกรของจือฉู่ถูกปูด้วยพรมแดงและกลีบกุหลาบที่หลี่ปู้เหวยเป็นคนจัดวางไว้ให้ทุกตารางนิ้วการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของหลี่ปู้เหวยใกล้จะถึงจุดคุ้มทุนและเตรียมเก็บเกี่ยวผลกำไรแบบก้าวกระโดดแล้วครับสิ่งที่พวกเขาต้องทำในตอนนี้ก็เพียงแค่รอให้การเวลาทำหน้าที่ของมันรอให้กษัตริย์องค์ปัจจุบันสวรรคตและรอให้อำนาจผลัดเปลี่ยนมือมาสู่สายเลือดใหม่แต่ทว่าการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินของแคว้นฉินในช่วงนี้กลับรวดเร็วและเต็มไปด้วยความตายที่น่าสงสัยอย่างยิ่งกษัตริย์ฉาเซียงหวังจะสวรรคตเมื่อใดอันกัวจวินจะได้ครองราชย์นานแค่ไหนและหลี่ปู้เหวยจะชักใยอยู่เบื้องหลังเพื่อผลักดันให้จินซีฮ่องเต้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้อย่างไรเตรียมรับฟังจุดจบแห่งแผนการสถาปนากษัตริย์และการผงาดขึ้นกุมอำนาจของพ่อค้ามหาเศรษฐีในพาร์ท 6 ครับท่านผู้ฟังครับในโลกของการลงทุนแบบ Venture Capital ขั้นตอนที่ตื่นเต้นและท้าทายที่สุดอาจจะเป็นช่วงแรกที่ต้องระดมทุนและวางกลยุทธ์ให้กับสตาร์ทอัพแต่ขั้นตอนที่วัดใจและต้องใช้ความอดทนมากที่สุดคือช่วงเวลาการเฝ้ารอให้ธุรกิจเติบโตจนสุกงอมพร้อมที่จะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อเก็บเกี่ยวผลกำไรครับสำหรับหลี่ปู้เหวยสุดยอดนักลงทุนเทวดาแห่งยุคจ้านกัวแผนการปั้นกษัตริย์ของเขาได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดมาแล้วจือฉู่สตาร์ทอัพที่เขาฟูมฟักมากับมือบัดนี้ได้กลายเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการมีแบ็กอัพที่ทรงอิทธิพลที่สุดคือหัวหยางฮูหยินทุกอย่างถูกปูทางไว้อย่างสมบูรณ์แบบไร้รอยต่อไร้ช่องโหว่สิ่งที่หลี่ปู้เหวยและจือฉู่ต้องทำในเวลานี้มีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนั่นคือการรอคอยครับรอให้อำนาจสูงสุดผลัดเปลี่ยนมือรอให้ผู้ถือครองบัลลังก์คนปัจจุบันสิ้นอายุไขแต่ทว่าการรอคอยในราชสำนักฉินนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะกษัตริย์เฉาเซียงหวังมหาราชผู้ทรงสั่งฆ่าไปฉี่และรบพุ่งกับเด็ดแคว้นมาค่อนชีวิตทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแกร่งดังหินผาพระองค์ทรงครองราชย์มายาวนานอย่างเหลือเชื่อถึง56 ปียาวนานเสียจนรัชทายาทอันกัวจวินผู้เป็นพระโอรสและเป็นพระบิดาบุญธรรมของจีฉู่ต้องรอคอยจนแก่ง่อมผมงอกเต็มหัวสุขภาพร่วงโรยไปตามกาลเวลาแต่ในที่สุดกฎแห่งอนิจจังก็มาเยือนแผ่นดินฉินในปีที่56ของการครองราชย์กษัตริย์เฉาเซียงหวังก็เสด็จสวรรคตปิดตำนานพยัคฆ์เท่าแห่งตะวันตกอย่างเป็นทางการเมื่อกษัตริย์องค์เก่าจากไปรัชทายาทอันกัวจวินผู้ซึ่งรอคอยจนแทบจะหมดลมหายใจก็ได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์มังกรทรงพระนามว่ากษัตริย์เซี่ยวหวนหวังและตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับหัวหยางฮูหยินพระองค์ทรงสถาปนาหัวหยางฮูหยินขึ้นเป็นพระมเหสีเอกและประกาศแต่งตั้งจือฉู่ขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารผู้สืบทอดบัลลังก์อย่างเป็นทางการในทันทีสตาร์ทอัพของหลี่ปู้เหวยได้จดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์และกลายเป็นบริษัทเบอร์ 2ของแผ่นดินฉินแล้วครับแต่ทว่า
เหตุการณ์หลังจากนี้สิครับท่านผู้ฟังที่ทำให้นักประวัติศาสตร์นับพันปีต้องขมวดคิ้วและตั้งข้อสงสัยว่านี่คือจังหวะบังเอิญของธรรมชาติหรือเป็นการเร่งผลกำไรของใครบางคนกันแน่ตามธรรมเนียมโบราณกษัตริย์เซี่ยวเหวินหวังทรงต้องไว้ทุกข์ให้พระบิดาเป็นเวลา1 ปีเต็มในช่วงเวลานี้พระองค์ยังไม่ได้สวมมงกุฎและว่าราชการอย่างเต็มรูปแบบเมื่อการเวลาล่วงเลยจนครบกำหนด1 ปีพระองค์ก็ทรงจัดงานเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์อย่างยิ่งใหญ่สมโภชแผ่นดินขุนนางต่างพากันถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีแต่ทว่าหลังจากที่กษัตริย์เซี่ยวเหวินหวังทรงสวมมงกุฎนั่งบนบัลลังก์มังกรอย่างเป็นทางการได้เพียงแค่3 วันย้ำนะครับท่านผู้ฟัง3 วันเท่านั้นพระองค์ก็เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันปริศนาฮะอะไรนะครับรอคอยการเป็นกษัตริย์มาหลาย10 ปีพอได้ว่าราชการเต็มตัวปุ๊บสวรรคตปั๊บใน3 วันในทางพงศาวดารฉบับทางการบันทึกไว้เพียงเรียบง่ายว่าพระองค์ทรงพระชราภาพและประชวรหนักแต่ในมุมมองของการเมืองและโลกของมาเฟียการเมืองไทม์ไลน์นี้มันช่างสะดวกสบายและสมบูรณ์แบบเกินไปสำหรับใครบางคนครับการตายของกษัตริย์องค์นี้เป็นการเคลียร์ทางที่เร็วที่สุดให้บัลลังก์ว่างลงโดยที่ว่าที่กษัตริย์องค์ต่อไปไม่ต้องเสียเวลารอจนแก่ตัวเหมือนพระบิดาเมื่อกษัตริย์สวรรคตผู้ที่มีสิทธิ์อันชอบธรรม 100% ในการสืบทอดอำนาจโดยไม่มีใครกล้าคัดค้านก็คือจือชูสตาร์ทอัพที่หลี่ปู้เหว่ยทุ่มเงินปั้นมากับมือนั่นเองครับจือชูก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อำนาจทรงพระนามว่ากษัตริย์จวงเซียงหวังบัดนี้ถึงเวลากดปุ่มถอนเงินหรือเก็บเกี่ยวผลกำไรระดับมหาศาลของสุดยอดนักลงทุนเทวดาล่ะครับทันทีที่กษัตริย์จวงเซียงหวังขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ทรงรำลึกถึงคำสาบานที่เคยให้ไว้กับพ่อค้าผู้มีพระคุณในห้องเช่าสอมซ่อที่แคว้นเจ้าพระองค์ทรงไม่ผิดคำพูดแม้แต่คำเดียวทรงออกราชองค์การแต่งตั้งหลี่ปู้เหว่ยขึ้นเป็นอัครมหาเสนาบดีตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของประเทศเทียบเท่า CEO และพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นเหวินซิ่นโหวยังไม่พอนะครับกษัตริย์ยังมอบดินแดนลั่วหยางซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดและครัวเรือนถึง 100,000 ครัวเรือนให้เป็นศักดินาของหลี่ปู้เหว่ย 100,000 ครัวเรือนหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าภาษีทรัพย์สินและแรงงานของคนนับแสนครอบครัวจะถูกส่งตรงเข้าคลังสมบัติของหลี่ปู้เหว่ยโดยตรงไม่ต้องผ่านท้องพระคลังหลวงโอ้โหท่านผู้ฟังครับจากพ่อค้าเร่ขายไข่มุกธรรมดาที่ถูกขุนนางชี้หน้าด่าทอเพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่ปีทุ่มเทสติปัญญาและทรัพย์สมบัติก้อนใหญ่บัดนี้หลี่ปู้เหว่ยได้กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับ1และผู้กุมอำนาจบริหารสูงสุดของมหาอำนาจแคว้นฉินการลงทุนครั้งนี้ให้ผลตอบแทนไม่ใช่10 เท่าไม่ใช่100 เท่าแต่มันคือการเปลี่ยนสถานะจากพ่อค้าสามัญชนเป็นเจ้าผู้ครองนครกำไรระดับหมื่นล้าน%นี่คือดีล VC ที่ยิ่งใหญ่และคุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่างแท้จริงครับในขณะเดียวกันเมื่อแคว้นฉินผลัดเปลี่ยนแผ่นดินและได้กษัตริย์องค์ใหม่ความหวาดกลัวก็แผ่ซ่านไปถึงนครหานตานแคว้นเจ้าทันทีครับกษัตริย์เจ้าที่เคยสั่งให้ทหารไปไล่ล่าฆ่าอี้เหรินบัดนี้เมื่อรู้ว่าอี้เหรินได้สวมมงกุฎเป็นกษัตริย์มหาอำนาจแคว้นฉินก็เกิดอาการหวาดผวาจนหัวโกรนเกรงว่ากษัตริย์จวงเซียงหวังจะส่งกองทัพม้าเหล็กมาเหยียบหานตานเพื่อล้างแค้นและทวงคืนลูกเมียแคว้นเจ้ารีบทำตัวเป็น Customer Service ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกทันทีครับพวกเขารีบส่งกองทหารไปตามหาเจ้าจีและทารกน้อยอิงเจิ้งที่หลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองนำตัว2 แม่ลูกมาประคบประหงมอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดผ้าไหมที่หรูหราที่สุดจัดเตรียมขบวนรถม้าคุ้มกันอย่างแน่นหนาราวกับเชิญเทพยดาและส่งตัวเดินทางกลับสู่นครเสียนหยางเพื่อส่งคืนให้กับกษัตริย์จวงเซียงหวังเป็นการไถ่โทษและขอสมาไมตรีอย่างล้นลานครอบครัวที่พลัดพรากได้กลับมาพบหน้ากันอีกครั้งกษัตริย์จวงเซียงหวังทรงดีพระทัยอย่างยิ่งพระองค์ทรงแต่งตั้งเจ้าจีสตรีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาขึ้นเป็นพระมเหสีเอกและสถาปนาอิงเจิ้งซึ่งในตอนนั้นอายุ9 พรรษาขึ้นเป็นรัชทายาทอันดับ1แห่งแคว้นฉินทุกอย่างลงล็อก
แผนการม้าโทรจันทร์ทางพันธุกรรมของหลี่ปู้เหวยดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบไร้รอยต่อไร้ทิฏฐิสายเลือดของพ่อค้าได้เข้าไปฝังตัวอยู่ในตำแหน่งมกุฎราชกุมารแห่งแคว้นฉินเรียบร้อยแล้วโดยที่กษัตริย์จวงเซียงหวังไม่ทรงระแคะระคายเลยแม้แต่น้อยกษัตริย์จวงเซียงหวังทรงปกครองแคว้นฉินโดยมอบหมายกิจการบ้านเมืองทั้งหมดให้หลี่ปู้เหวยเป็นผู้จัดการเหมือนเป็นเจ้าของกิจการที่จ้างมือปืนรับจ้างมาเป็นประธานบอร์ดแคว้นฉินภายใต้การนำของหลี่ปู้เหวยแข็งแกร่งและเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วเขาส่งกองทัพไปตีแคว้นโจวทางตะวันออกขยายอาณาเขตได้อย่างกว้างขวางแต่ทว่าชะตากรรมของสตาร์ทอัพที่ถูกอัดฉีดจนเข้าตลาดหลักทรัพย์มักจะมีอายุขัยที่สั้นเสมอครับกษัตริย์จวงเซียงหวังครองราชย์ได้เพียงแค่3 ปีพระองค์ก็ประชวรหนักและเสด็จสวรรคตในวัยเพียง35 พรรษานี่ก็เป็นอีกหนึ่งการตายที่นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสงสัยว่าหรือนี่จะเป็นการปิดบัญชีหุ่นเชิดเมื่อภารกิจส่งมอบบัลลังก์ให้ทายาทสายเลือดใหม่เสร็จสิ้นแล้วเมื่อกษัตริย์จวงเซียงหวังสวรรคตบัลลังก์มังกรก็ตกเป็นของรัชทายาทอิงเจิ้งเด็กหนุ่มวัยเพียง13 พรรษาผู้ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นมหาจักรพรรดิจินซี่ฮ่องเต้และเนื่องจากกษัตริย์อิงเจิ้งยังทรงพระเยาว์มากอำนาจในการบริหารแผ่นดินฉินทั้งหมดจึงตกไปอยู่ในมือของคนเพียงคนเดียวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอัครมหาเสนาบดีหลี่ปู้เหวยผู้ควบตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ท่านผู้ฟังครับวินาทีนี้คือวินาทีที่หลี่ปู้เหวยได้ก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงที่สุดเหนือกว่าที่มนุษย์สามัญชนคนใดในประวัติศาสตร์จีนเคยทำได้กษัตริย์องค์น้อยอิงเจิ้งให้ความเคารพหลี่ปู้เหวยประดุจบิดาทรงขนานนามเรียกหลี่ปู้เหวยอย่างยกย่องว่าจ้งฟู่ซึ่งแปลว่าพระบิดารองหรือท่านลุงผู้ยิ่งใหญ่แต่ในใจหลี่ปู้เหวยคงแอบคิดด้วยความภาคภูมิใจว่าข้าไม่ใช่บิดารองหรอกแต่ข้าคือบิดาแท้ๆของเจ้าต่างหากส่วนเจ้าจีอดีตนางรำและอนุภรยาของหลี่ปู้เหวยบัดนี้ได้ก้าวขึ้นเป็นพระพันปีหลวงหรือไทเฮาสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแผ่นดินหลี่ปู้เหวยครอบครองทั้งอำนาจในท้องพระโรงครอบครองความมั่งคั่งมหาศาลและที่น่าตกใจที่สุดเขายังได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ฉันชู้สาวอย่างลับๆกับเจ้าจีไทเฮาในเขตพระราชฐานชั้นในอีกด้วยเขากลายเป็นราชาไร้มงกุฎของแคว้นฉินอย่างสมบูรณ์แบบแผนการกว้านซื้อเศษขยะนำมาขัดเงาและย้อมแมวส่งสายเลือดตนเองขึ้นครองบัลลังก์ประสบความสำเร็จทะลุเป้าทุกตัวชี้วัดนี่คือสุดยอดการลงทุนที่ทะเยอทะยานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับจากเงินพันตำลึงทองในวันนั้นงอกเงยกลายเป็นแผ่นดินมหาอำนาจทั้งแผ่นดินในวันนี้ท่านผู้ฟังครับปิดฉากลงไปอย่างอลังการสำหรับการทำบิ๊กดีลระดับพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินของพ่อค้าหลี่ปู้เหวยในเฟสของ Exclusive Analysis วันนี้เรามาลองถอดหมวกนักเรียนประวัติศาสตร์ออกแล้วสวมแว่นตาของนักวิเคราะห์ธุรกิจและการลงทุนดูกันครับเรื่องราวของหลี่ปู้เหวยไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็กแต่มันคือคัมภีร์ธุรกิจที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับโลกคอร์ปอเรทในยุคปัจจุบันได้อย่างแนบเนียนที่สุดเรามาดูกันครับว่าพ่อค้าคนนี้ใช้กลยุทธ์อะไรถึงปั้นสตาร์ทอัพที่กำลังจะเจ๊งให้กลายเป็นองค์กรเบอร์หนึ่งของโลกได้ 1. Value Investing และการมองเห็น Undervalued Asset สินทรัพย์ที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริงในโลกของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์หัวใจสำคัญของความรวยคือการหาให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าแต่ตลาดยังมองไม่เห็นUndervalued Asset สำหรับคนทั้งแคว้นฉินและแคว้นเจ้าอี้เหรินคือสินทรัพย์ที่ไร้ค่าเป็นหนี้เสีย NPL ที่ไม่มีใครอยากได้ถูกตั้งราคาไว้ที่ศูนย์แต่หลี่ปู้เหวยซึ่งมีสายตาแบบ Value Investor นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าเขามองทะลุเปลือกนอกที่ส่อมซ่อและเห็น Fundamental ปัจจัยพื้นฐานของอี้เหรินว่าเขามีสายเลือดคติยะเป็นหลานของกษัตริย์มหาอำนาจ
นี่คือ core asset ที่มีมูลค่ามหาศาลหากนำไปทำการตลาดให้ถูกที่ถูกเวลาบทเรียนสำหรับนักธุรกิจอย่าตัดสินโปรเจกต์หรือพนักงานจากสภาพภายนอกในปัจจุบันธุรกิจที่กำลังขาดทุนหากเรานำมาปรับโครงสร้างเปลี่ยนการนำเสนอและให้ทรัพยากรสนับสนุนที่เหมาะสมมันอาจจะกลายเป็นยูนิคอร์นที่สร้างผลตอบแทนมหาศาลก็ได้ครับ 2. ศิลปะแห่ง Corporate Lobbying และ Stakeholder Mapping การวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลยุทธ์ที่หลี่ปู้เหวยใช้เพื่อเจาะเข้าไปในวังหลังคือระดับปรมาจารย์แห่ง Corporate Lobbying เลยครับหากคุณต้องการขายโปรเจกต์100 ล้านให้กับบริษัทขนาดใหญ่การเดินดุ่มๆไปเคาะประตูห้อง CEO กษัตริย์มักจะถูกปฏิเสธหลี่ปู้เหวยรู้ว่าหัวหยางฮูหยินคือผู้ตัดสินใจสูงสุดเรื่องรัชทายาทแต่เขาไม่สามารถเข้าถึงตัวพระนางได้โดยตรงเขาจึงทำการ Stakeholder Mapping หาให้เจอว่าใครคือผู้เฝ้าประตูที่ CEO ฟังมากที่สุดคำตอบคือพี่สาวของหัวหยางฮูหยินและเมื่อได้พบกับพี่สาวหลี่ปู้เหวยไม่ได้ขายความสงสารว่าอี้เหรินน่าเวทนาแต่เขาขายเพนพอยต์และความหวาดกลัวเขาชี้ให้เห็นว่าถ้าหัวหยางฮูหยินแก่ตัวลงแล้วไม่มีลูกอนาคตจะตกระกำลำบากแค่ไหนนี่คือการชี้ความเสี่ยงขององค์กรจากนั้นเขาจึงค่อยเสนอโซลูชันว่าอี้เหรินนี่แหละคือหลักประกันที่ดีที่สุดบทเรียนสำหรับนักขายเวลาที่คุณจะเสนอโปรเจกต์ให้เจ้านายหรือลูกค้าองค์กรอย่าเริ่มต้นด้วยการอวดว่าสินค้าฉันดีอย่างไรแต่จงเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นว่าถ้าคุณไม่ใช้สินค้าฉันคุณจะเผชิญกับความเสี่ยงอะไรบ้างแล้วลูกค้าจะเปิดหูรับฟังคุณ 100% ครับ 3. Personal Branding และ Rebranding การสร้างแบรนด์บุคคลอี้เหรินในสายตาคนทั่วไปคือตัวประกันขี้แพ้หลี่ปู้เหวยรู้ว่าสินค้าตัวนี้แพคเกจจิ้งไม่สวยจึงต้องทำการ Rebranding ขนาดใหญ่ PR แคมเปญอัดฉีดเงิน500 ตำลึงทองให้อี้เหรินไปคบหาบัณฑิตเลี้ยงดูปูเสือคนเก่งเพื่อให้คนเหล่านั้นนำชื่อเสียงของอี้เหรินไปบอกต่อว่าเขาเป็นผู้มีเมตตา Customer Targeting เมื่อต้องไปเจอหัวหยางฮูหยินหลี่ปู้เหวยวิเคราะห์ว่านางเป็นชาวฉู่จึงจับอี้เหรินแต่งตัวด้วยชุดแคว้นฉู่เพื่อสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์และในที่สุดก็นำไปสู่การเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่เป็นจือฉู่บทเรียนต่อให้คุณมีความสามารถมากแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่รู้จักการนำเสนอตัวเองหรือไม่สื่อสารให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายคุณก็จะถูกมองข้ามเสมอการสร้าง Personal Branding คือการสร้างมูลค่าเพิ่มที่ดีที่สุดครับ 4. The Trojan Horse Strategy กลยุทธ์ม้าทรจันทร์และการครอบงำกิจการ Hostile Takeover ประเด็นสุดท้ายที่ต้องยกนิ้วให้กับความใจเด็ดและแอบมืดมนของหลี่ปู้เหวยคือการมอบเจ้าจีสตรีที่กำลังตั้งครรภ์ลูกของตนให้กับอี้เหรินในโลกธุรกิจนี่คือการทำ Hostile Takeover รูปแบบหนึ่งครับเมื่อ VC อัดฉีดเงินให้สตาร์ทอัพจนเติบโต VC ก็อยากจะฮุบกิจการมาเป็นของตัวเอง 100% หลี่ปู้เหวยไม่ได้ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายแต่ใช้พันธุกรรมส่งสายเลือดตัวเองเข้าไปฝังตัวในตำแหน่งรัชทายาทเพื่อให้แน่ใจว่าผลกำไรของแคว้นฉินจะตกอยู่ในตระกูลหลี่ไปตลอดกาลมันคือการลงทุนที่ใช้ความรักและมนุษย์เป็นเครื่องมืออย่างเลือดเย็นที่สุดเพื่อแลกกับคำว่าอำนาจสูงสุดตำนานของหลี่ปู้เหวยและจือฉู่คือเรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่าสติปัญญาและวิสัยทัศน์ทางธุรกิจสามารถเอาชนะขุมกำลังทางทหารได้อย่างราบคาบการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากการมีเงินทองมหาศาลเสมอไปแต่เริ่มจากการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองผ่านและมีความกล้าหาญพอที่จะเทหมดหน้าตักเมื่อเวลานั้นมาถึงและนี่คือทั้งหมดของมหากาพย์เลียดก๊ก EP นี้ครับท่านผู้ฟังคิดว่าดีลของหลี่ปู้เหวยเป็นความอัจฉริยะทางธุรกิจหรือเป็นความเลือดเย็นที่ไร้ศีลธรรมครับมาร่วมวิเคราะห์และแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหากท่านผู้ฟังชื่นชอบการถอดรหัสประวัติศาสตร์ผ่านเลนส์ธุรกิจแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ
พื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมหากาพย์เบียดก๊กด้วยนะครับเพราะใน EP ถัดไปเมื่ออิงเจิ้งเริ่มเติบโตขึ้นเป็นกษัตริย์หนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานเขาจะยอมเป็นแค่หุ่นเชิดให้กับพระบิดารองอย่างหลี่ปู้เหวยไปตลอดชีวิตหรือไม่และเมื่อความลับเรื่องชู้สาวในวังหลังเริ่มถูกเปิดเผยหายนะครั้งใหญ่จะมาเยือนหลี่ปู้เหวยในรูปแบบใดสงครามระหว่างมหาจักรพรรดิและนักลงทุนเทวดากำลังจะปะทุขึ้นห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านลงทุนในชีวิตอย่างมีวิสัยทัศน์สวัสดีครับ